พระสูตรที่ท่านไม่ให้ปลักปลำภาษาชนบทนะบอกภิกขุพูดปลักปลำโดยประการที่ชนทั้งหลายหมายรู้เรื่องภาชนะนั้นกันดังนี้ในชนบทนั้นๆตามกำลังและความแน่ใจว่านี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่านะก็อย่างไรไม่เป็นการไม่ปลักปลำภาษาชนบทและเป็นการไม่ล่วงเลยคำพูดสามัญภิกขุทั้งหลายภาชนะนั้นแลในโลกนี้ในบางชนบทเขาหมายรู้ว่าปาตีในบางชนบทเขาหมายรู้ว่าปัตตะในบางชนบทเขาหมายรู้ว่าปิตถะนะในบางชนบทเขาหมายรู้ว่าสราวะของอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเรียกกันไปสารพัดอย่างเลยนะเหมือนขันกระบวยนะถ้วยจานชามนะการยกยอการตำหนิและไม่ใช่เป็นการแสดงธรรมนี้เป็นธรรมมีทุกข์แต่การไม่ยกยอการไม่ตำหนิการแสดงแต่ธรรมะเท่านั้นนี้เป็นธรรมไม่มีทุกข์ไม่มีความคับแค้นใจนะไม่มีความคับใจไม่มีความแค้นใจไม่มีความเร่าร้อนเป็นความปฏิบัติชอบนะภิกขุทั้งหลายคำที่ผู้รีบด่วนพูดนี้เป็นธรรมะมีทุกข์มีความคับแค้นใจเร่าร้อนปฏิบัติผิดเพราะฉะนั้นธรรมะนี้จึงยังมีกิเลสที่ต้องรณรงค์แต่คำที่ผู้ไม่รีบด่วนพูดนี้เป็นธรรมไม่มีทุกข์ไม่มีความคับใจไม่มีความแค้นใจไม่มีความเร่าร้อนเป็นความปฏิบัติชอบเพราะฉะนั้นธรรมนี้จึงไม่มีกิเลสต้องรณรงค์นั่นแสดงว่าพระศาสดาเนี่ยไม่ให้เราเนี่ยรีบด่วนพูดหรือพูดรีบด่วนเป็นธรรมมีทุกข์ให้พูดตามปกติของอีกสำนักหนึ่งเขาบอกธรรมคือคำที่บุคคลผู้รีบร้อนพูดนี้มีทุกข์มีความเบียดเบียนมีความคับแค้นเป็นข้อปฏิบัติผิดธรรมะคือคำที่บุคคลผู้ไม่รีบร้อนพูดนี้ไม่มีทุกข์ไม่มีความเบียดเบียนไม่มีความคับแค้นไม่มีความเร่าร้อนเป็นข้อปฏิบัติถูกอันนี้พระองค์บอกว่าน้ำมีอยู่ในที่ของอมนุษย์คนย่อมงดน้ำที่ไม่พึงดื่มนั้นฉันใดคนชั่วได้ทรัพย์แล้วย่อมไม่บริโภคด้วยตนเองย่อมไม่ให้ทานฉะนั้นส่วนวินยูชนผู้มีปัญญาได้โภคะแล้วเขาย่อมบริโภคและทำกิจเขาเป็นคนอาจหาญเลี้ยงดูหมู่ญาติไม่ถูกติเตียนย่อมเข้าถึงแดนสวรรค์อันนี้พระองค์เปรียบกรรมเหมือนเงาที่ติดตามเราไปนะบอกกรรมนี่กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ยย่อมปกคลุมครอบงำคนพาลผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียงหรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้นเปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดินในสมัยเวลาเย็นฉันใดก็ฉะนั้นเหมือนกันทำแต่ความชั่วทำแต่ความร้ายทำแต่ความเลวละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความดีไม่ได้ทำกุศลบุคคลเมื่อจะกล่าวถึงอบายซึ่งเขาพูดหมายถึงนรกนั่นแลโดยชอบเป็นสถานที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใกล้ไม่น่าพอใจส่วนเดียวแม้เพียงเท่านี้จะเปรียบอุปมาจนถึงนรกเป็นทุกข์ก็ไม่ใช่ง่ายนักแล้วก็ภิกขุก็เลยบอกว่าพอจะอุปมาได้ไหมว่านรกเนี่ยเป็นทุกข์ยังไงนะซึ่งพระเจ้าบอกว่าแหมมันอุปมายากนะก็เลยบอกพอได้อาจเปรียบได้ก็เลยบอกว่าเนี่ยเปรียบเหมือนราชบุรุษจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแสดงแก่พระราชาว่านะ
ขอเดชะผู้นี้เป็นโจรประพฤติผิดต่อพระองค์ขอพระองค์จงลงอาญาที่ทรงพระราชประสงค์แก่มันเถิดพระราชาทรงสั่งการนั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญไปเถิดพวกท่านจงเอาหอก100 เล่มแทงบุรุษนี้ในเวลาเช้านะเสร็จแล้วกลางวันก็มาก็บอกเนี่ยก็ยังไม่ตายทำยังไงดีก็เอาหอก100 เล่มแทงมันในเวลากลางวันเอาหอก100 เล่มแทงมันในเวลาเย็นบุรุษนั้นถูกแทงด้วยหอก300 เล่มพึงเสวยทุกข์โทมนัสเหตุที่ถูกแทงนั้นบ้างหรือหนอนะพระองค์อุปมาอย่างเงี้ยความทุกข์ในนรกนะบุรุษถูกแทงด้วยหอกวันละ300 เล่มแล้วก็หยิบก้อนหินขึ้นมาอันนี้จะมีทั้งแปลทั้งสองสำนวนว่าแผ่นหินขนาดย่อมๆเท่าฝ่ามือหรือว่าก้อนกรวด 6-7 ก้อนนะแล้วพระองค์ก็บอกเนี่ยแผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือที่เราถือนี้กับภูเขาหลวงหิมพานต์อย่างไหนหนอแลใหญ่กว่ากันสาวกโอ้โหเทียบกันไม่ได้เลยบอกว่านั่นแหละนะความทุกข์ในนรกอย่างนั้นแหละนะฉะนั้นเหมือนกันแลทุกโทมนัสที่บุรุษถูกแทงด้วยหอก300 เล่มเป็นเหตุกำลังเสวยอยู่นั้นเปรียบเทียบทุกข์ของนรกยังไม่ถึงแม้ความนับยังไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยวยังไม่ถึงแม้การเทียบกันได้แค่เศษเสี้ยวนิดเดียวนะถูกแทงเวลา300 เล่มตลอด100 ปีเนี่ยนะบอกจะเอาไปเทียบกับนรกเนี่ยโอ้โหแค่นี้ยังเทียบไม่ค่อยได้เลยเหมือนแค่ก้อนหินเท่าฝ่ามือแค่นั้นเองนรกเนี่ยโอ้โหเยอะมากกว่านั้นเยอะเลยฆ่ามนุษย์เนี่ยนะ20 กว่าศพนี่แล้วโดนฆ่าตายไปนี่เนาะไปนรกต่อนี่โดนทุกข์ซ้ำซ้อนเข้าไปอีกนะนะธรรมะก็ไม่ได้นะดูพระเจ้าพูดถึงนรกสักหน่อยหนึ่งนะจริงๆมีเยอะนะแต่ในพระสูตรนี้มีแตะมาหน่อยหนึ่งพอให้เปรียบเทียบกันเรื่องของ แผ่นหินย่อมๆกับภูเขานะแล้วท่านก็เปรียบเรื่องของบุรุษที่ถูกแทงด้วยหอกวันละ300 เล่มนะยังเทียบกันไม่ได้เลยผมก็บอกว่าเหล่านายนิรยบาลเนี่ยจะให้คนพาลนั้นกระทำเหตุคือการจำ5 ประการตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างหนึ่งนะข้างที่1ข้างที่2เท้าข้างที่1และข้างที่2แล้วก็ตรงทรวงอกตรงกลางนะตะปู5 ตัวเนี่ยก็ตอกเข้าไปที่สัตว์นรกนะที่มือทั้ง2เท้าทั้ง2แล้วก็ตรงกลางอกคนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุดภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับคนพาลนั้นขึงพืชแล้วเอาผึ่งถากคนพาลนั้นจะเสวยทุกขเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุดภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับคนพาลนั้นเอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่างแล้วถากด้วยพระคนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุดภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะเอาคนพาลนั้นเทียมรถแล้วให้วิ่งกลับไปกลับมาบนแผ่นดินที่มีไฟติดทั่วลุกโผล่โชติช่วงคนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเ
จ็บแสบอยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะให้คนพาลนั้นปีนขึ้นปีนลงซึ่งภูเขาถ่านเพลิงลูกไฟใหญ่ที่มีไฟติดทั่วลุกโผล่โชติช่วงคนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุดภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับคนพาลนั้นเอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่างแล้วพุ่งลงไปในหม้อทองแดงที่ร้อนมีไฟติดทั่วลุกโผล่โชติช่วงคนพาลนั้นจะเดือดเป็นฟองอยู่ในหม้อทองแดงนั้นเมื่อเขาเดือดเป็นฟองอยู่จะพล่านขึ้นข้างบนครั้งหนึ่งพล่านลงข้างล่างครั้งหนึ่งบ้างพล่านไปด้านขวาครั้งหนึ่งบ้างจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในหม้อทองแดงนั้นและยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุดนึกถึงพวกโยนสัตว์ลงไปในหม้อน้ำเนาะมันก็ดิ้นร้อนอยู่ในหม้อนะคุกคักคุกคักคุกคักอันนี้ไม่ต้องไปถึงนรกเลยบนมนุษย์ก็มีเนาะเนี่ยบนมนุษย์ก็มีมันก็เราก็ยังเห็นกันอยู่อ่ะเนาะโดนเอาไปต้มเนาะภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะโยนคนพาลนั้นเข้าไปในมหานรกก็มหานรกนั่นแหละมี4มุม4ประตูแบ่งไว้โดยส่วนเท่ากันมีกำแพงเหล็กล้อมรอบครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็กพื้นของนรกใหญ่นั้นล้วนแล้วด้วยเหล็กลุกโผล่ประกอบด้วยไฟแผ่ไปตลอด100 โยชน์รอบด้านประดิษฐานอยู่ทุกเมื่อนะเป็นเหล็กร้อนแดงนะภิกขุทั้งหลายเรากล่าวเรื่องนรกแม้โดยอเนกปริยายแลเพียงเท่านี้จะกล่าวให้ถึงกระทั่งนรกเป็นทุกข์มิใช่ทำได้ง่ายนี่อันนี้แค่พระเจ้าเกริ่นๆนั่นเนี่ยนะนิดหนึ่งแต่พระเจ้าก็บอกพวกเราเนี่ยเคยไปเกิดมาแล้วนั่นเนี่ยเคยไปเกิดมาหมดนะเคยไปอยู่ในนรกกันมาแล้วตรงนั้นตอนนั้นคงแย่เนาะโอ้คงแบบเจ็บปวดมารู้แล้วมันนานด้วยอ่ะเนาะตายแต่หอกเล่มแรกแล้วนะอยากจะตายแต่หอกเล่มแรกใช่ไหมแต่มันไม่ยอมตายอ่ะมันคือในนรกมันเป็นโอปปาติกะกำเนิดมันเกิดจากกรรมแล้วมันก็จะตายเพราะมันหมดกรรมมันก็เลยเหมือนหนังแบบผีดิบมันไม่ตายสักทีอ่ะเนาะแล้วก็โดนทรมานอยู่นั่นแหละนะมันก็คงคล้ายๆอย่างคนที่ถูกได้รับทุกข์ทรมานในมนุษย์เนี่ยเนาะอยากจะตายมันก็ไม่ตายก็ต้องนะพิการบ้างอะไรบ้างนะเจ็บปวดอยู่ยังไม่หมดกรรมก็ต้องได้รับทุกข์โอ้โหอันนี้การไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมีหญ้าเป็นภักษานะมีคูดเป็นภักษาเกิดแก่ตายในที่มืดเกิดแก่ตายในน้ำเกิดแก่ตายในของโสโครกพวกนี้ก็คือเขาต้องเป็นคนพาลด้วยนะแล้วก็กินอาหารด้วยความติดใจรสนะและทำกรรมที่ชั่วเอาไว้ในโลกนี้เมื่อตายไปเนี่ยจะเข้าถึงความเป็นสหายของสัตว์จำพวกเกิดแก่ตายในที่มืดในน้ำในของโสโครกนะก็เป็นเดรัจฉานที่มีคูดเป็นภักษามีหญ้าเป็นภักษานะ
แล้วพระองค์ก็พูดเรื่องเต่าตาบอดในมหาสมุทรอีกมุมหนึ่งพระองค์บอกว่าเรากล่าวเรื่องกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแม้โดยอเนกปริยายแลเพียงเท่านี้จะกล่าวให้ถึงกำเนิดเดรัจฉานเป็นทุกข์มิใช่ทำได้ง่ายภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษโยนทุ่นมีบ่วงตาเดียวลงไปในมหาสมุทรนะเนี่ยก็เหมือนโยนแอกไม้ไผ่ลงไปในมหาสมุทรถูกลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ถูกลมใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนือมีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรนั้นล่วงไป100 ปีจึงจะผุดขึ้นครั้งหนึ่งภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นมีบ่วงตาเดียวโน้นได้บ้างไหมหนอ สาวกบอกว่านั้นเป็นไปไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้าถ้าจะเป็นไปได้บ้างในบางครั้งบางคราวก็โดยล่วงระยะกาลนานแน่นอนอันนี้พระองค์พลิกมุมของเรื่องเต่าตาบอดไปนิดหนึ่งพระองค์บอกว่าเต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นมีบ่วงตาเดียวโน้นได้ยังจะเร็วเสียกว่าเรากล่าวความเป็นมนุษย์ที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่งแล้วจะพึงได้ยังยากกว่านี้นั่นเพราะเหตุใดเพราะในตัวคนพาลที่ไม่มีความประพฤติธรรมความประพฤติสงบการทำกุศลการทำบุญมีแต่การกินกันเองการเบียดเบียนคนอ่อนแอนะคนพาลนั้นแลถ้าจะมาสู่ความเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราวไม่ว่าในการไหนๆโดยล่วงระยะกาลนานก็ย่อมเกิดในสกุลต่ำเป็นคนจนมีข้าวน้ำโภชนะอาหารน้อยมีชีวิตเป็นไปลำบากเป็นสกุลที่จะได้ของกินและเครื่องนุ่งห่มโดยฝืดเคืองเขาจะเป็นผู้มีผิวพรรณทรามน่าเกลียดน่าชังร่างหม้อต้อมีโรคมากเป็นคนตาบอดบ้างเป็นคนง่อยบ้างเป็นคนกระจอกบ้างเป็นคนเปรี้ยบ้างไม่ได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ อันนี้หมายถึงว่าเต่าตาบอดเนี่ยนะมาเจอแอกไม้ไผ่เนี่ยซึ่งมันนานมากใช่ไหมแต่พระองค์อันนี้เปรียบเทียบว่าคนพาลที่ตกไปสู่วินิบาตเนี่ยตกไปสู่ที่ชั่วแล้วเนี่ยนะเต่าตาบอดนั้นเนี่ยจะพึงเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นเนี่ยยังเร็วเสียกว่าความเป็นมนุษย์ที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่งจะพึงได้คือถ้าลงไปสู่วินิบาตแล้วเนี่ยจะขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันนานกว่าเต่าตาบอดเจอแอ่งไม้ไผ่เต่าตาบอดเจอแอ่งไม้ไผ่นี่คือระยะปกติของมนุษย์ที่ตายไปแล้วจะได้เป็นมนุษย์อีกครั้งคือระยะนี้แต่คนพาลที่ตกไปนรกแล้วเนี่ยจะได้ความเป็นมนุษย์เนี่ยนานกว่าตรงนี้อย่างที่พระเจ้าพลิกมุมนิดเดียวนะนี่นานมากถ้าว่าลงข้างล่างแล้วเนี่ยจะขึ้นมาเนี่ยนานนั่นแสดงว่าเพราะระยะความนานของวินิบาตนรกเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้เรื่องของการหยิบเมล็ดงาเนี่ยออกจากเกวียนอัตตา20 ขาลีจนหมดเนี่ยเท่ากับว่าระยะของเต่าเจอแอ่งไม้ไผ่เนี่ยสั้นกว่าการเอาเมล็ดงาออกจาก
เล่มเกวียนใช่ไหมถูกไหมเพราะว่าการเอาเมล็ดงาของออกจากเล่มเกวียน20 ขาลีของชาวโกศลเนี่ยนะมันนานกว่าการที่เต่าจะเจอแอกไม้ไผ่นะเพราะคนผ่านที่ตกลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยจะขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าบอกว่าไอ้เต่าเจอแอกไม้ไผ่เนี่ยเร็วกว่าไอ้นรกเนี่ยนานกว่านั่นแสดงว่าการหยิบเมล็ดงา100 ปีต่อเม็ดเนี่ยจนเมล็ดงาหมดเนี่ยนานกว่าเต่าเจอแอกไม้ไผ่นะไปเกิดเป็นยมบาลกับนายอะไรนี้นิรยาบาลเขาทำยังไงเหรอยังใช่ไปยมบาลถึงนายนิรยาบาลเขาทำอยากไปไหม ยังไม่เจอเหตุปัจจัยที่บอกเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็คิดว่าเขาก็เป็นสัตว์นรกเหมือนกันเนาะมันคล้ายๆผู้คุมในเรือนจำนั่นแหละแล้วเขาก็ต้องมีอายุขัยมีแก่เจ็บตายใช่ไหมแล้วแก่พอแก่เจ็บตายปุ๊บเนี่ยก็อาจไปเป็นสัตว์นรกได้อีกก็ยังเป็นปุถุชนอยู่เนาะเขาก็เลยปรารถนาจะเป็นมนุษย์ไงอยากได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งภิกษุทั้งหลายเหมือนนักเลงการพนันเพราะเคราะห์ร้ายประการแรกเท่านั้นจึงต้องเสียลูกบ้างเสียเมียบ้างเสียสมบัติทุกอย่างบ้างยิ่งขึ้นไปอีกนะต้องถึงถูกจองจำนี่เคราะห์ร้ายประการแรกของนักเลงการพนันแต่เคราะห์ร้ายของนักเลงการพนันที่ต้องเสียไปดังนั้นเพียงเล็กน้อยที่แท้เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงกว่านั้นคือเคราะห์ที่คนพาลนั้นประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วตายไปเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกนั่นเองภิกษุทั้งหลายนี้ภูมิของคนพาลครบถ้วนบริบูรณ์นี่พระเจ้ากำลังพูดภูมิหรือคติที่ไปนะสถานที่อยู่ที่คนพาลจะต้องได้รับนะก็บรรยายเรื่องของคนพาลไว้เยอะแยะเลยนะ ดังนั้นเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงจริงๆที่คนพาลจะได้รับเนี่ยก็คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตคืออย่างไรเวลานักการพนันไอ้ตอนเล่นเสียเนี่ยจุดเนี้ยมันยังไม่ได้พาไปนรกทันทีแต่พอเล่นเสียแล้วเนี่ยเขาไปอะไรขโมยนะไปฆ่าเนี่ยตัวเนี้ยพาเขาลงนรกนะกายทุจริตวจีทุจริตเนี่ยอย่างเราจะเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหมพอมีหนี้มีสินมากๆปุ๊บก็ไปยิงเขาไปฆ่าเขาเนี่ยใช่ไหมอันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยพาเขาลงนรกไอ้ตอนเป็นหนี้มันยังไม่เท่าไหร่เล่นการพนันเสียเป็นหนี้แต่พอเป็นหนี้ปุ๊บเริ่มคิดผิดละเริ่มคิดไปผิดศีล 5เป็นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตละลักษณะเครื่องหมายเครื่องอ้างว่าเป็นบัณฑิตของบัณฑิตมี3อย่าง บัณฑิตดูยังไงพ่อบอกดู3อย่างนี้ บัณฑิตในโลกนี้มักคิดความคิดที่ดีมักพูดคำพูดที่ดีมักทำการทำที่ดีถ้าบัณฑิตจักไม่เป็นผู้คิดความคิดที่ดีพูดคำพูดที่ดีและการทำที่ดี
บัณฑิตพวกไหนจะพึงรู้จักเขาได้ว่าผู้นี้เป็นบัณฑิตเป็นสัพบุรุษเพราะบัณฑิตมักคิดความคิดที่ดีมักพูดคำพูดที่ดีและมักทำการทำที่ดีฉะนั้นพวกบัณฑิตจึงได้รู้ว่าผู้นี้เป็นบัณฑิตเป็นสัพบุรุษภิกขุทั้งหลายบัณฑิตนั้นแลย่อมเสวยสุขสมนัส3อย่างในปัจจุบันภิกขุทั้งหลายถ้าบัณฑิตนั่งในสภาก็ดีริมถนนริมถนนรถก็ดีริมทางสามแพร่งก็ดีชนในที่นั้นๆจะพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขาถ้าบัณฑิตเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากมุสาวาทเว้นขาดจากเหตุเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งความประมาทเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัยในเรื่องที่ชนพูดถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขานั้นบัณฑิตจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าปกติเหล่านี้มีอยู่ในเราและเราก็ปรากฏในปกติเหล่านั้นด้วยภิกขุทั้งหลายบัณฑิตย่อมเสวยสุขสมนัสข้อที่1ดังนี้ในปัจจุบันดังนั้นผู้ที่เป็นบัณฑิตเนี่ยมีการทำการพูดการคิดที่ดีเนี่ยนะเวลาไปที่ไหนเนี่ยนะนั่งในสภานั่งริมถนนทางสามแพร่งในที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีบุคคลผู้ที่พูดกับเขาด้วยถ้อยคำที่พอเหมาะพอสมแก่เขาส่วนประการอื่นพระองค์บอกว่าบัณฑิตเห็นราชาทั้งหลายจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดนะอันนี้ก็เป็นการลงโทษในสมัยครั้งก่อนนะก็ดูแล้วพอสมควรเลยเนาะโบยด้วยแส้บ้างโบยด้วยหวายบ้างตีด้วยกระบองสั้นบ้างตัดมือบ้างตัดเท้าบ้างตัดทั้งมือทั้งเท้าตัดหูตัดจมูกนะตัดทั้งหูทั้งจมูกลงทันกรรมกรหรือลงกรรมกรวิธีด้วยหม้อเคี่ยวน้ำส้มขอดสังปากราหูมาลัยไฟคบมือริ้วสายก็จะมีอธิบายตรงนี้ไว้นะบ้างนะนุ่งเปลือกไม้ยืนกวางนะคือกรีดเนื้อให้เป็นริ้วแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยนุ่งเปลือกไม้ยืนกวางเขี่ยวเหยื่อเบ็ดเหรียญกระสาบนะแปลงแสบนะกลางเกวียนต่างฟางลาดด้วยน้ำมันเดือดให้สุนัขถึงนอนหงายบนเหลาทั้งเป็นบ้างตัดศีรษะด้วยดาบบ้างนะในขณะที่เห็นนั้นบัณฑิตจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าเพราะเหตุแห่งกรรมชั่วปานใดแลพระราชาทั้งหลายจึงจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดนะปกติเหล่านั้นไม่มีอยู่ในเราและเราก็ไม่ปรากฏในปกติเหล่านั้นด้วยภิกขุทั้งหลายบัณฑิตย่อมเสวยสุขสมนัสข้อที่2ดังนี้ในปัจจุบันก็ไม่กังวลจะต้องถูกลงโทษอะไรนะไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนใจในกรณีนี้ ประการอื่นยังมีอีกกรรมงามที่บัณฑิตทำไว้ในก่อนคือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตย่อมปกคลุมครอบงำบัณฑิตผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียงหรือนอนบนแผ่นดินในสมัยนั้นเปรียบเหมือนเงายอดภูเขาย่อมปกคลุม
ครอบงำแผ่นดินในสมัยเวลาเย็นฉันใด ถ้ามาดูนี่แสดงว่าเรื่องของเงาของภูเขาที่ทาบทับไปบนแผ่นดินเนี่ยพระองค์เปรียบทั้งกรรมดีและกรรมชั่วเลยนะ ก็เลยบอกว่ากรรมเหมือนเงาติดตามเราไปเพราะถ้าเราไปดูวิญญาณทิฏฐิสี่เนี่ยที่ตั้งวิญญาณสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารซึ่งก็เป็นกรรมแล้วก็ผืนนาสามก็เป็นกรรมก็เท่ากับร่างกายเราก็เป็นกรรมนะสุขทุกข์เวทนาก็เป็นกรรมสัญญาสังขารมันก็ติดเราไปตลอดนั่นแหละนะเราอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นดังนั้นพระองค์ก็ตรัสก็ตรงอีกตรงตามที่พระองค์เคยอธิบายไว้ไม่ขัดแย้งกันสอดรับกันหมด เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดินในสมัยเวลาเย็นฉันใดภิกษุทั้งหลายฉะนั้นเหมือนกันแลกรรมงามที่บัณฑิตทำไว้ในก่อนคือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตย่อมปกคลุมครอบงำบัณฑิตผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียงหรือนอนบนพื้นดินในสมัยนั้น ภิกษุทั้งหลายในสมัยนั้นบัณฑิตจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าเราไม่ได้ทำความชั่วไม่ได้ทำความร้ายไม่ได้ทำความเลวทำแต่ความดีทำแต่กุศลทำแต่เครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความชั่วไม่ได้ทำความร้ายไม่ได้ทำความเลวทำแต่ความดีทำแต่กุศลทำแต่เครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้เป็นกำหนดบัณฑิตนั้นย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่คร่ำครวญไม่ร่ำไห้ทุบอกไม่ถึงความหลงพร้อมภิกขุทั้งหลายบัณฑิตย่อมเสวยสุขสมนัสข้อที่สามดังนี้ในปัจจุบันอันนี้เป็นข้อที่สามข้อที่สองก็คือเห็นคนเขาโดนลงโทษก็ไม่รู้สึกกังวลใจอะไรเพราะว่ากายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตไม่ได้มีกับเราเลยนี่ก็ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คือจะเจอถ้อยคำพูดที่พอเหมาะสมแก่เขาสวยสมนัสสมนัสคือความสุขใจคือได้ความสุขใจสามอย่างนั้นเครื่องวัดความเป็นบัณฑิตก็คือจะมีความคิดที่ดีคำพูดที่ดีมีการทำที่ดีเพราะการกระทำคำพูดก็ออกมาจากความคิดนั่นแหละนะแต่อย่าลืมว่าความคิดก็ไม่ใช่ของเรานะถ้าเราทิ้งตั้งแต่ความคิดซะก็จบหมดเลยไม่มีอะไรเป็นของเราเลยนะเราต้องรับกรรมเพราะว่าเราคิดว่ากรรมเป็นเราเราคิดว่าผืนนาเป็นเราดังนั้นถ้าเราไม่คิดว่าผืนนาเป็นเราเราก็ไม่ต้องรับกรรมเพราะว่ารูปไม่ใช่ของเราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของเราเห็นไหมเท่ากับกรรมก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา
จิตมีโมหะคือหลงในความเป็นตัวตนนะจริงแทบทุกจุดเลยได้หมดความเข้าใจผิดในความเป็นตัวตนเมื่อเราคิดว่าจิตเป็นเราเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นเราความหลงผิดความเข้าใจผิดเนี่ยความหลงอะไรหลงว่าอันเนี้ยเป็นเราอัตวาทุปาทานเป็นความเข้าใจผิดเนี่ยหลงว่านี่เป็นตัวเราไงตัวตนนะสำคัญผิดคิดว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปนี่ก็เป็นความหลงละความเข้าใจผิดคิดว่าเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวลาคิดว่ารูปเป็นตนโทสะตรงไหนราคะตรงไหนใช่ไหมแต่คิดว่าเนี่ยตัวตนแต่จริงมันไม่ใช่ตัวตนนะต่างจากเพลินตรงไหนในความหลงเนี่ยแหละพอหลงก็เพลินเนี่ยพอหลงปุ๊บมันก็เพลินติดขึ้นมาเลยพอเข้าใจผิดเนี่ยก็เพลินละทุกวินาทีที่ใช้ธรรมชาติเหล่านี้อย่างเงี้ยเพลินหมดเลยในทุกวินาทีนั้นก็คือความเข้าใจผิดคือความหลงละคิดว่าเรารู้อันนี้เรารู้อารมณ์นี้เรารู้อดีตเรารู้อนาคตอย่างนี้แล้วมันต่างจากมานะไหมคะต่างกับมานะไหมก็เหมือนกันนะเพราะมานะก็มีความเป็นตัวตนขึ้นมานะพอหลงผิดเข้าใจผิดเหมือนนะตั้งแต่มโนพอเข้ามาชนฉากก็ตัวตนก็เกิดขึ้นเขาคิดว่าวิญญาณเป็นตนเป็นวิญญาณขณะที่คิดว่าเป็นตนนั่นแหละก็มานะมาพร้อมกันแล้วขออนุญาตครับอาจารย์อย่างนี้ตรงราคะโทสะโมหะที่บอกจิตมีมันจะตำแหน่งตรงปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุปุตังหรือเปล่าคะเริ่มต้นตรงนั้นหรือเปล่าคะก็วินาทีนั้นเลยก็ได้ใช่อยู่ที่เราพูดมุมไหนณจุดนั้นก็เป็นตัวตนก็เป็นหลงณจุดนั้นถ้าวินาทีที่2 3 4ถัดไปก็เป็นราคะหรือโทสะหรือโมหะละถ้าเป็นจิตผูกติดอารมณ์ก็เท่ากับว่าผูกราคะโทสะโมหะนำไปด้วยมาพร้อมไปเลยเรื่องของโมหะเนี่ยจะพูดเรื่องของตัวตนทั้งนั้นนะความเป็นตัวตนเช่นอะไรอะคะลูกนะลูกนะหรือคิดว่าวิญญาณเป็นตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนมีในวิญญาณซึ่งวิญญาณเป็นธาตุตามธรรมชาตินะไม่รู้เรื่องอะไรใช่หลงได้หมดเลยครบเลยใช่ความสำคัญผิดความหลงผิดความเข้าใจผิดก็คล้ายๆสักยะทิฏฐิใช่คล้ายๆสักยะทิฏฐิสักยะทิฏฐิก็เป็นเรื่องของความเห็นแต่ยังปล่อยวางความเป็นตัวตนได้ไม่หมดเธอมีปฏิปทาเพื่อความดับไม่เหลือแห่งความเป็นตัวตนเนี่ยตัวเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสตานั่นนะก็ต้องไปสร้างเหตุคือให้เห็นเกิดดับและเข้าใจอนัตตาความเข้าใจผิดตรงนี้ก็จะหมดไปขออนุญาตครับอาจารย์อย่างอนาคามีอะค่ะยังถือว่ามีโมหะอยู่หรือเปล่าคะมีสิก็สังโยชน์อีก5ตัวบนก็ยังคิดว่าเป็นตนอยู่เลยรูปราคะเนี่ยเวลาเข้าสมาธิได้ก็คิดว่าสมาธินี่เป็นตนขออนุญาตครับอาจารย์ในพระสูตรที่บอกว่าเพราะราคะในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุได้แล้วเนี่ยแล้วเหมือนกับพูดแค่ราคะอย่างเดียวใช่ไหมครับไอตัวโทสะกับโมหะอยู่ในนี้ได้ไหมครับอยู่ปนอยู่ในนั้นแหละเพราะว่าเวลาพระเจ้าจัดฉันทะราคะนันทิตัณหาเป็นอันเดียวกันแล้วถ้าเราบอกว่าแล้วโมหะหายไปไหนก็นี่อยู่ในนี้แหละเพราะก้อนนี้คือหลุดเข้ามาในระบบสังคตาธาตุเลยก็แสดงว่าถ้าเราจับตัวฉันทะก็ได้ราคะก็ได้นันทิก็ได้ตัณหาก็ได้จับตัวใดตัวหนึ่งก็หมดเหมือนกันตัณหาขยะตัณหาขยาความสิ้นตัณหาคือนิพพานจับได้ทุกตัวหรือว่าจะจับตัวฉันทะก็ได้ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์คือหยิบตัวไหนมาพูดก็ได้หมด
เหมือนอะไรเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดชาติเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดภพเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดนะอุปทานเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดตัณหาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดเวทนาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดภาษาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดได้หมดเลยตั้งแต่วิชาลงมาเลยเพราะมันคือธรรมอันเป็นเหตุไล่สายปฏิจจ์ไปทั้งหมดได้เลยท่านอาจารย์เจ้าค่ะสมมตินะหนูมีราคะในรูปหนูก็จะอยากเห็นรูปนั้นบ่อยๆแต่ถ้าหนูมีราคะในความสุขในเวทนาพอมันสุขแล้วทำอะไรก็ได้แล้วมีความสุขแล้วเรามีราคะในมันแล้วก็ไปทำบ่อยๆนี่เลิกแล้วเวลาเราหลงโมหะในเวทนามันจะเป็นยังไงคะก็นั่นแหละทุกครั้งที่มีนั่นแหละก็เป็นความหลงอยู่ซ่อนอยู่ในนั้นเลยอ๋อมันเกิดมาก่อนแล้วมันก็คือเราหลงในจิตแล้วจิตก็ไปวางในวิญญาณทิฏฐิใช่คือไม่พูดความหลงนี้ก็ได้เพราะมันซ่อนอยู่ในนั้นอยู่แล้วเข้าใจแล้วค่ะเหมือนกับคำว่าสัตว์เนี่ยมีเพราะอะไรเพราะฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใดที่มีในวิญญาณหลงไปไหนก็อยู่ในนั้นเลยแต่อยู่ที่จะหยิบอะไรมาพูดอย่างนี้ราคะโทสะโมหะก็เป็นสังโยชน์เป็นเครื่องผูกเหมือนมานะเหมือนกันเป็นหมดเลยตัวเดียวกันหมดเชื่อมไปได้หมดเลยขออนุญาตครับอาจารย์แล้วสังโยชน์นี่มันเป็นอุปติหรือว่าเป็นภวะคะสังโยชน์ทุกอันน่ะก็อุปติพระเจ้าก็ปิดท้ายด้วยสังโยชน์ภวะก็ปิดท้ายด้วยสังโยชน์การเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูกภพที่ได้มาเป็นเครื่องผูกถ้าอย่างนี้ราคะโทสะโมหะก็เท่ากับว่าสังโยชน์ตรงอุปติปฏิลาภิกานี้สัญโยชนะนี้กับภวะนี่ก็คือทั้งคู่เลย2ตัวเลยเป็นได้ทั้ง2ตัวเลยเป็นได้หมด3ตัวเลยขณะที่เป็นราคะโทสะเนี่ยโมหะตามมาตามติดมาเลยใช่มาก่อนด้วยซ้ำแล้วยังอันตราปรินิพพายีอะค่ะพระอาจารย์ละอุปติปฏิลาภิกานี้แสดงว่าตัวราคะโทสะโมหะนี่ก็ทำลายไปได้บ้างแล้วใช่ไหมคะอย่างนี้ก็เหลือแค่ช่วงสักเจ็ดกำลังเข้าไปตรงนั้นก็เข้าเป็นเนี่ยแต่เป็นแค่เสี้ยววิน้อยมากอย่าลืมเรื่องกรรมเนี่ยมันเป็นท่าตามธรรมชาตินะกรรมไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่อะไรที่โดนบันดาลอะไรได้ที่ตั้งวิญญาณดินก็เป็นกรรมดินก็เป็นแค่ธรรมชาติอันหนึ่งพอยึดกรรมเป็นตัวตนก็ระบบของกรรมก็มีขึ้นสัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรมเป็นไปตามระบบว่าวิญญาณมันไปตั้งตรงไหนไปรู้ตรงไหนเราก็เชื่อไปว่าเป็นแบบนั้นแล้วก็เดินตามไปนะสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามสัญญาอย่างไรก็เราก็ทำไปอย่างนั้นสังขารอย่างไรเราก็ทำไปอย่างนั้นขออนุญาตครับอาจารย์กลับมาตรงราคะโทสะโมหะค่ะมันจะถือว่าตรงนี้เป็นผัสโสกัมมานังนิทานะสัมภโวหรือกัมมานังนิทานะสัมภโวผัสโสค่ะตรงไหนตรงที่ว่าราคะโทสะโมหะที่มันอยู่ตรงผืนนาส่วนของผืนนาค่ะราคะโทสะโมหะส่วนของผืนนาก็เป็นได้ทั้งคู่นั่นแหละเพราะว่าก่อนจะมาได้ผืนนาหรือว่ามีผืนนาแล้วจะไปเป็นตอนไปเป็นผืนนาแล้วจะไปเป็นอย่างอื่นต่อไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นละหรือตัวที่โน้มไปก็เป็นอยู่ดีก็พูดได้หมดเหมือนตอนก่อนที่ว่าสมมุติว่าการเกิดของพวกเราอะค่ะก็คือก่อนการเกิดนั้นก็จะเป็นผัสโสขึ้นก่อนผัสสะขึ้นก่อนกัมมานังนิทานะสัมภโวแต่พอเราได้อัตภาพแล้วเนี่ยไอ้ราคะโทสะโมหะก็จะเป็นกรรมขึ้นมาก่อนเป็นกัมมานังนิทานะสัมภโวผัสโสเพราะเราได้อัตภาพคือกายคือกรรมเก่ามาเรียบร้อยแล้วตัวราคะโทสะโมหะมันก็ผูกติดกับเรามาเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะตัวนี้ก็คือนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยของผู้ถูกชนที่ไม่ใช่อริยะใช่ไหมคะพระอาจารย์เพราะว่ามันมาตั้งแต่ตรงวิญญาณแรกเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าไม่ได้แตกความเป็นอริยะก็คือเขาก็ไปเศษดินไปแล้วก็คือลงสู่ข้างล่างก็ไปตามอารมณ์ที่ไปตั้งวิญญาณไปตั้งในอารมณ์ไหนก็ยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป
เพราะความเป็นเรามันอยู่ที่วิญญาณเป็นหลักเลยอยู่ที่จิตอยู่ที่วิญญาณวิญญาณไปตรงไหนความเป็นเรานะไปอยู่ตรงนั้นพระอาจารย์ขออนุญาตนะครับเมื่อเช้าพระอาจารย์พูดถึงเรื่องการที่สามแล้วก็เป็นการที่เป็นระบางการแล้วก็การปณีตอันนี้ผมมานั่งสังเกตเลยอย่างคำว่าการที่ปณีตเนี่ยถ้ามองแบบเห็นอย่างนี้มันจะเป็นแบบไหนบ้างครับพระอาจารย์มองแบบเห็นหมายถึงว่าเราเสพอะไรอยู่แล้วมันถึงจะเรียกว่าปณีตก็เป็นการเห็นของกายเห็นของเทวดาก็เป็นปณีตเห็นของมนุษย์ก็เป็นมัชฌิมากามาหมายถึงว่าเหมือนคุณสมบัติอันนี้เหมือนเป็นการเห็นคุณสมบัติของโสดาบันหรือเปล่าครับอาจารย์เป็นการอย่างเราเข้ามาในวัดอย่างนี้เข้ามาเสพเหมือนกับปกติเราเป็นปุถุชนเสพกามเราจะเหมือนกับการแบบพวกไปตามเรื่องที่หยาบๆไปทางเรื่องที่เป็นอกุศลแต่อย่างพวกเราเนี่ยหรือมีความรู้สึกว่าเราเข้ามาเสพแบบอย่างนี้เรียกว่ากามไหมครับอย่างมาวัดจะต้องแยกเป็นเรื่องอย่างนี้พอจะได้ไหมครับจะเป็นเรื่องแต่มันเหมือนกันมันเปลี่ยนรูปแบบดังนั้นมันต้องแยกไปดูว่านั่นคือรูปไหมโยมออกนอกวัดไปเดินห้างเห็นของในห้างแล้วชอบรูปไหมล่ะใช่ไหมแล้วฟังเสียงเพลงในห้างเป็นเสียงไหมเป็นกามไหมนั่นแหละแต่พอมาวัดได้ยินเสียงนกโอ้เพลินจังเลยเสียงไหมก็เสียงก็เหมือนกันเห็นต้นไม้ใบหญ้าโอ้สวยลมเย็นเป็นอีกก็เท่ากับว่าถ้าเราได้ยินจากตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยก็เป็นกามทั้งนั้นจะมาอยู่วัดนี่ก็เป็นกามเหมือนกันแต่เปลี่ยนแค่เพียงรูปแบบเฉยๆแค่นั้นเองใช่ถ้าจะเป็นทิพย์จริงๆนู่นเทวดาต้องเป็นเทวดาใช่ไหมครับถ้าการมันเป็นทิพย์ถึงจะเรียกว่าการเป็นอันนี้คือเราต้องเป็นเทวดาเท่านั้นถึงจะเสพอย่างนั้นได้ใช่อ๋อก็เท่ากับเราแค่เสพกามคุณเฉยๆเป็นของมนุษย์ก็ใช่กามของมนุษย์และกามอันเป็นทิพย์ที่พระเจ้าจะแยกกันก็จะดีกว่าทางข้างล่างหน่อยนึงผมว่าอย่างนั้นครับใช่นะครับใช่ขอบคุณมากครับต่อพี่คันนิดนึงค่ะพระอาจารย์คะแล้วอย่างกายคือกรรมเก่าเทวดาเขามีกายอันเป็นทิพย์กายนี้มันก็ถือเป็นก้อนกรรมธาตุไหมคะเพราะเขาก็ดูเทวดาเขาละเอียดกว่าเราประณีตกว่าเรามันก็เลยจัดอยู่ว่าก็อยู่ที่กายอะไรเพราะการได้กายเนี่ยมันก็มี3ระดับที่กายสำเร็จด้วยสัญญากายสำเร็จด้วยใจกายสำเร็จด้วยมหาภูตธาตุ4แล้วอย่างเทวดาชั้นของกรรมภพอะค่ะพระอาจารย์ก็คือสำเร็จด้วยใจหรือว่าด้วยเพราะว่าถ้าเทวดารูปภพนี่กายสำเร็จด้วยสัญญาแล้วเทวดาของกรรมภพล่ะคะตรงนี้ยังแบ่งยากอยู่นะให้ตัวสำเร็จด้วยใจเนี่ยมันจ้ำตึงตรงนี้ต้องไปเช็คดีๆอีกทีหนึ่งนะแต่ตัวสัญญามันก็ชัดอย่างหนึ่งว่าปฐมฌานเนี่ยมันก็เป็นสัญญาอันหนึ่งเมื่อปฐมฌานเป็นสัญญาหนึ่งอย่างพวกพรหมกายิกาก็จะเป็นกายที่สำเร็จด้วยสัญญาที่ถ้าต่ำกว่ากายสำเร็จด้วยสัญญาซึ่งเริ่มตั้งแต่พรหมกายิกาลงมาก็น่าจะเป็นสำเร็จด้วยใจใช่ไหมเพราะตอนนี้แยกไม่ออกเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างรูปมาค่ะก็ดูแล้วน่าจะเป็นกายสำเร็จด้วยใจเหมือนกันก็เลยงงกับคือสัญญาเราแยกได้แล้วก็เลยกับตัวกรรมภพกับทุกอันมันก็ใจหมดนะถ้าจะว่าใจนะทุกอันก็ใจหมดเพราะวิญญาณยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะก็เหมือนกับคำว่าภพอย่างเงี้ยจริงๆกรรมภพก็เป็นภพแต่พระเจ้าก็แยกมาว่าเป็นกรรมภพแล้วตัวรูปภพกับรูปภพก็รวมเป็นภวะเป็นภพอันเดียวซึ่งจริงๆทั้งหมดมันก็คือภพทั้งนั้นท่านอาจารย์เจ้าค่ะไม่มีพระสูตรกามราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านถ้าเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นได้งั้นเรื่องกามเมื่อกี้หนูว่าก็เห็นเกิดดับไม่ว่าจะหยาบในแบบใช่สัพเพกามากุศลก็เกิดดับหมดใช่ถ้ารู้ตรงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติก็หลุดหมดใช่ใช่ใช่ว่าคนที่แบบเสพกามแบบเพศนั้นแล้วเขาจะหลุดใช่ดังนั้นตัวเลขสัตว์4เป็นตัวแก้ได้หมดเนี่ยเห็นเกิดดับแก้ได้หมด
คือมันจะค่อยๆเบาบางไปทีละนิดทีละนิดอย่างสกทาคามีเนี่ยนี่ก็เห็นเกิดดับแล้วโสดาบันก็เห็นแล้วแต่ก็ยังไม่หมดเห็นไหมเป็นชาติเลยก็จะหมดใช่ไหมโสดาบันยังอยู่ครองเรือนเลยใช่ใช่แล้วถ้าดูนี่ยังไม่คิดจะออกจากกามด้วยเพราะเป็นพวกลอยตัวอยู่นะมั่นคงเท่านั้นแล้วเหลียวดูรอบๆพวกที่จะว่ายเข้าหาฝั่งก็คือสกทาคามีทำให้ระยะทางจากกลางน้ำถึงฝั่งมันสั้นลงซึ่งน้ำเนี่ยพระเจ้าก็จะตรัสเหมือนนะโอคะคือกามนะกามโอคะห่วงน้ำนั้นถ้าห่วงน้ำเนี่ยสั้นลงเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์ขออนุญาตนะครับถ้าดูจากพระสูตรคนตกน้ำ7 จำพวกเนี่ยถ้าพระอาจารย์บอกตัวน้ำเป็นกามอนาคามีเนี่ยยืนอยู่บนที่ตื้นเหมือนยังเปียกน้ำอยู่ไหมครับอาจารย์ถ้าเปียกน้ำอยู่ก็เหมือนมีกามอยู่หรือเปล่าครับไม่เพราะว่าตัวโอคะเนี่ยมันก็ต้องแบ่งเป็นส่วนของกามส่วนของภพเนี่ยพวกนี้ก็ยังมีห้องน้ำคือภพอยู่มันก็เหมือนแบ่งเป็นประเภทนั้นห้องน้ำอย่างเงี้ยลึกมากเลยยังลงไม่ถึงแต่พอยังลงถึงก็ได้ละก็เหมือนในอนาคามีก็จะปราศจากกามทั้งสังกัปปะก็ไม่มีเลยตัวกามเกลี้ยงเลยก็เท่ากับว่าในห้วงน้ำนี่ก็จะมีละคนเรื่อยๆหลายแบบในหลายรูปแบบกิเลสหลายแบบใช่ไหมครับอาจารย์ภาวะโยคะยุตโตใช่ตัวภาวะก็จะเป็นโอคะเหมือนกันแล้วคนที่เป็นกามโภคีชั้นเลิศเขาทำสมาธิด้วยไหมครับกามโภคีชั้นเลิศทำไหมจะทำไม่ทำก็ได้แต่กำลังก็ต้องดูว่าถ้าแต่โสดาบันถึงจะมัตตโสกาลีนะพอประมาณใช่ก็ต่ำกว่าพอประมาณเด็กนำเล็กๆน้อยๆนิดนึงอย่างเงี้ยหรือไม่ทำหรือถึงไม่ทำเลยผมดูกามโภคีมันเป็นเราซะส่วนใหญ่ที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงปัจจุบันแบบนี้แล้วก็จะมีความว่างสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็จะมาเป็นเหมือนคนจะมาตะเกียกความเป็นโสดาบันสักครั้งอย่างนี้ก็เลยมองว่าการโภคีนั่งทำสมาธิอยู่บ้านได้ไหมพอจะไหวไหมครับอย่างนี้ได้สิโอดาตวัสนาขรหัสผู้นุ่งขาวอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อย่างเงี้ยหรือไม่ใช่อิสิทัตตะตัวช่างไม้ที่มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีใจปราศจากความตนีอยู่ครองเรือนไปนี่โสดาบันเพราะบางท่านก็โอกาสที่จะมาวัดเนี่ยคงจะยากหมายถึงว่าท่านก็อยู่ไกลหลายคนก็เลยให้กำลังใจนิดนึงว่าถ้าอยู่ที่นั่นจะปฏิบัติตัวยังไงถึงจะไม่ห่างจากความเป็นในธรรมวินัยครับอาจารย์ก็หมั่นฟังธรรมะไม่เหินห่างจากการฟังธรรมไงไม่ห่างจากการฟังพระสัทธรรมนี่ก็เป็นเหตุไม่เสื่อมเราได้ฟังธรรมเรื่อยๆในการฟังธรรมก็อีกนะฟังธรรมะอะไรฟังธรรมะผิดก็ได้ธรรมะไม่เหมือนกันอีกครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับขอสอบถามเรื่องการนั่งสมาธิคือเราเริ่มนั่งสมาธิเรารู้ลมไปเรื่อยๆนะละนันทีไปเรื่อยๆอันนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเข้าสู่ฌานที่1 2 3 4มีคุณสมบัติบอกไว้คือมันต้องนั่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะไม่จำเป็นเรื่องการต่อเนื่องขณะที่เราต้องการจะสังเกตหรือต้องการจะวัดสอบตรงนี้เป็นอะไรก็ดูว่าอกุศลวิตกดับไปไหมพวกอกุศลทั้งหลายอกุศลมีพูดได้หลายนัยยะคือเช่นนิวรณ์5กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเนี่ยหมดไปไหมหรืออกุศล3อย่างการพยาบาทเบียดเบียนหมดไปไหมจะสังเกตขณะนี้ที่เรานั่งไม่มีเลยเราก็สังเกตต่อว่าเรามีวิตกวิจารวิตกในเรื่องฤทธิ์สัสสีปฏิจจสุบาทโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะไหมยกข้อธรรมขึ้นพิจารณาวิตกวิจารเสร็จใกล้โกนข้อธรรมแล้วเนี่ยเราได้ปิติไหมว่าลูกไม่ใช่เราแล้วมันไม่รู้สึกว่าไม่ใช่จริงๆมันจะปิติเกิดความสุขนั้นถ้าเรามีองค์ธรรมอย่างเนี้ยในปฐมฌานละนั่นก็คือพระเจ้าชี้ธรรมชาติที่ให้เราสังเกตเราจะสังเกตอะไรถ้าเราอยากจะรู้ว่านี่ปฐมฌานหรือยังสังเกตอกุศลดับไหมกรรมสัญญาดับไหมวาจาดับไหมสังเกตว่าขณะนั้นมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขไหมแค่นี้ปฐมฌาน
ทุติยฌานขึ้นไปวิตกวิจารดับไหมอาจจะมีการใคร่ครวญทำอะไรอยู่ไหมไม่มีแต่ปิติสุขทุติยฌานปิติดับตติยฌานสุขดับจตุตฌานเราสังเกตอาการอย่างนี้ก็คือมันต้องเริ่มไปทีละขั้นใช่ไหมครับทีละอันเดี๋ยวเรานั่งครั้งใหม่แล้วก็มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่พิจารณาไปเรื่อยๆอย่างนี้บ้างแล้วแต่เรื่องตรงนี้มันไม่เท่ากันอินทรีย์ไม่เท่ากันบางคนเร็วนั่งนาทีหนึ่งก็เข้าเลยก็มีแล้วแต่ความชำนาญทำมากทำบ่อยครับขอบพระคุณครับแล้วก็เกิดปิติอันธรรมะเกิดปิติสมมติว่าอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ไปครวญแล้วก็มันเกิดขึ้นได้ด้วยหรือเปล่าคะแล้วก็มันแบบก็ได้ก็เหมือนฟังธรรมในทำนองเนี้ยค่ะก็เหมือนฟังธรรมค่ะเวลาตั้งใจเงี้ยสวดลงสดับเนี่ยอะไรจะดับนิวรณ์5ค่ะที่เจ้าบอกนิวรณ์5จะดับนิวรณ์5ดับปุ๊บโพชฌงค์7ก็บริบูรณ์เลยก็เวลาอ่านพุทธวจนะในบางครั้งสมมุติว่าอ่านไปแล้วก็เกิดกรณีอย่างนี้ก็คือใช่อย่างนั้นก็จะมีสมาธิอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะจริงๆเหลือแค่ความเพียรแค่นั้นแหละเราเพียรยังไงจะให้กุศลอยู่ตลอดแล้วอกุศลไม่มีเท่าปลายเข็มทรายและกุศลคืออะไรอนัตตาสติปัฏฐาน4คือกุศล4เราก็อย่าพยายามลืมกุศล4ก็สร้างกุศล4ให้มันรู้ลมให้นานที่สุดลืมปุ๊บกลับมาลืมกลับมาแล้วถ้ามันไม่หลุดไปอกุศลเลยเท่าปลายขนทรายเนี่ยพระเจ้าก็รับประกันให้มันเนี่ยปรินิพพานในที่จะทำแน่นอนพอเราเข้าใจรูปแบบตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็มองมันเหลือความเพียรแค่นั้นเองไม่ได้ยากมันก็ปรุงแต่งไปความเป็นบ้าคืออะไรก็ต้องหานิยามของความเป็นบ้าเนี่ยสัญญาวิปลาสจริงตอนนี้ก็เป็นบ้าอยู่แล้วเข้าใจผิดคิดว่าขันธ์5เป็นตนนะนี่บ้าแล้วบอกบ้ามานานแล้วขออนุญาตครับอาจารย์ที่บอกว่าพวกเราอยู่กับลมให้ยันจิตสุดท้ายที่ปลายฝนทรายไม่มีอกุศลสัมผัสนะคะถ้าอย่างนี้ตอนตายนิวรณ์5ต้องไม่ครอบงำด้วยใช่ไหมคะเพราะนิวรณ์5มันก็เป็นกองอกุศลเหมือนกันก็ใช่เป็นอกุศล4ที่แท้จริงแล้วอย่างนอนติดเตียงอย่างเงี้ยคืออยู่กับลมแล้วก็ต้องพยายามดับนิวรณ์5เหมือนกันก็คือในมรณกาลเลยก็ต้องในเสี้ยวที่พอดีกันพอดีที่ว่าอยู่กับลมตรงนั้นพอดีเลยใช่ไหมคะแน่นอนจริงอยู่กับลมก็อกุศลก็ดับแล้วเพราะตอนนั้นจิตรู้ลมอ่ะมันไม่ได้ไปรู้อกุศลก็ดับโดยอัตโนมัติอยู่แล้วคือพอเรารู้กุศลปุ๊บอกุศลหมดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแล้วเราก็เลี้ยงตรงนั้นไว้พระเจ้าจึงให้กุศลเนี่ยเจริญมากทำมากกันเราต้องเลี้ยงให้นานๆยิ่งอยู่นานเท่าไหร่มันก็เท่ากับพื้นที่ของอกุศลก็น้อยลงนะใน24ชั่วโมงน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างนอนติดเตียงอะค่ะแล้วรู้ลมอย่างเงี้ยในช่วงมรณกาลเลยถ้าในขณะนั้นแสดงว่าคุณนี้เดินมรรคอุปธิปหานายะอุปธิปตินิสักขายะใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าเขาเหมือนปุถุชนธรรมดาที่สังโยชน์เขาไม่ได้ถูกทำลายเลยแต่เขาพยายามเพียรที่จะรู้ลมอยู่ตรงนั้นคือพยายามจะรวบ10ตัวเหมือนกันใช่ไหมคะก็แล้วแต่เจตนาหรือความตั้งใจเขาอาจจะแค่วางรูปก็ได้นะคือเป้าแต่ละคนไม่รู้เขาเจตนาอะไรแต่การกระทำมันเหมือนกันรู้ลมเหมือนกันปุถุชนก็รู้ลมคนเริ่มมาวันนี้ก็นั่งรู้ลมก็ลมเหมือนกันคนจะละกิเลสเบื้องสูงก็รู้ลมเหมือนกันแต่มุมมองคนละอย่างเมื่อวานผมดูYouTube ที่พระอาจารย์แสดงธรรมให้กับฝรั่งเขานั่งสมาธิแบบไหนครับอาจารย์เหมือนเราไหมครับไม่ได้ถามมีแต่มันถามเราแต่เท่าที่ทราบถามคนอื่นก็คือเขาก็ใช้เสียงบ้างใช้เสียงเพลงบ้างเสียงโอมอะไรก็มุมมัมไฟอะไรให้เป็นตัวล่อจิตให้แบบอยู่อย่างนี้ซึ่งพระศาสดาก็บอกว่าเสียงเป็นเสี้ยนหนามต่อปฐมฌานเป็นเสี้ยนหนามเป็นอุปสรรคดังนั้นคนที่ใช้เสียงเพื่อจะให้ได้สมาธิก็ไม่ถูกหลักพระศาสดาแต่เป็นคำพุทธเจ้าก็ยังได้อยู่หมายถึงว่าถ้าเป็นสมาธิ
เปิดทำพระเจ้าฟังเองคำพระเจ้าฟังนี่ก็ได้ใช่ไหมครับเราไม่ได้เอาเสียงเราเอาความเข้าใจอย่างตรงนั้นก็ละอย่างกันนะแต่ว่าพอฟังโอมอะไรแล้วเข้าใจอะไรไม่รู้เข้าใจอะไรก็ไม่มีอะไรก็เสียงแค่เสียงคือเสียงเพราะอะไรเหมือนที่เราฟังที่อาจารย์ยกตัวอย่างเสียงนกเสียงอะไรเงี้ยมันเพราะอะไรเงี้ยเราก็ได้ความสุขได้แต่ไม่ได้ความเข้าใจไม่ได้ความหมายแห่งพยัญชนะนั่นเนี่ยใช่มันต้องมีความหมายแห่งพยัญชนะคือที่เรียกว่าอัฏฐะก็คือความหมายแห่งพยัญชนะพยัญชนะก็คือคำพูดนี่แหละแต่ละคำเรื่องคำพูดแต่ละคำก็คืออนุสาสนีศาสนังคือคำพูดคำสอนแล้วคำพูดคำสอนออกจากไหนอ่ะไม่ใช่ออกจากส่วนไหนออกจากหูอ่ะออกจากปากไงมันก็คือวจนะนั้นศาสนังก็อันเดียวกับวจนะพุทธวจนะอันนั้นเรียกพุทธศาสนาใช่ไหมก็ถามว่าพุทธศาสนาต่างกับพุทธวจนะยังไงนี่ก็เหมือนกันนะอันเดียวกันใช่ไหมพุทธะชื่อพระเจ้าศาสนามาจากคำศาสนังใช่ไหมคือคำบอกคำสอนแล้วคำบอกคำสอนออกมาจากส่วนไหนออกมาจากปากคือวจนะไงคำที่ออกจากปากหลุดจากปากมาพวกเนี่ยวจนะแล้ววจนะของใครของพุทธวจนะหรือพุทธวจนังอนุชานามิภิกขเวสัพพยะนิรุตยาพุทธวจนังปริยาปุณิตุนติเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะคือคำที่ออกจากปากของพระองค์เนี่ยตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนแต่พุทธศาสนาก็สอนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์ปัญหาที่ฝรั่งเขางงก็คือทำไมศาสนาพูดไม่เหมือนกันนี่ถ้าใช้พุทธวจนะมันต้องเหมือนกันเนี่ยพอพระเจ้าผู้เดียวที่บอกว่าคำท่านไม่ขัดแย้งกันอาจารย์เจ้าค่ะงั้นเรื่องความเพียรดีกว่าสัมมาวายามะกับสัมมาประธานสี่เหมือนกันไหมคะก็เหมือนกันแหละอยู่ในอันเดียวกันก็เหมือนกับรู้ลมหายใจปุ๊บสัมมาประธานสี่สัมมาวายามะมาตามมาหมดเลยนะอยู่ก้อนเดียวกันได้หมดเลยมันมีแค่สองอย่างมีแล้วก็มีเพียรแบบไม่ถอยกลับที่หนังเอ็นกระดูดแค่นั้นใช่ไหมเจ้าค่ะอัปปติวานีเพียรไม่ถอยกลับความเพียรมีแค่นี้ที่เราต้องรู้ใช่ไหมครับก็มีอีกนะแต่นี่ก็หลักๆก็แค่นี้แหละอุตสาหะอะไรนะฉันทะวายามะอุตสาหะอุโสลยีอัปปติวานีก็คือความเพียรอย่างแรงกล้าอุโสลยีเนี่ยอัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับเป็นไหมแค่นี้ก็เยอะเลยแต่ไปอยู่ในพระสูตรอื่นนี่ก็เพียรหมดแหละคิดภาพเพียรแรงกล้าไม่ได้เลยค่ะเช่นยังไงคะความเพียรอย่างแรงกล้าก็ไฟไหม้เสื้อผ้าในความเพียรแรงกล้าที่พระเจ้ายกให้เลยโอ้โหเพียรสุดๆเลยนะมีครบทุกตัวเลยตอนไฟไหม้เสื้อผ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะเอาหัวถ่ายไปกับพื้นให้ไฟดับก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้ไฟมันดับคือแบบไฟไหม้ยังไงก็ยังต้องรู้อริยสัจก่อนแล้วใช่ไหมเจ้าคะพระพุทธเจ้าตอบที่ว่าสองมุมเรื่องไฟไหม้เนี่ยพระเจ้าปรับเรื่องของการรู้อริยสัจด้วยแล้วก็เรื่องของอกุศลอุปมาตรงนี้ถ้าเป็นอกุศลเนี่ยต้องรีบทำแต่ถ้าไปเรื่องรู้อริยสัจอย่าเพิ่งรีบทำมารู้อริยสัจก่อนอย่าเพิ่งรีบดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะใช่รีบรู้อริยสัจแต่ถ้าเรื่องอกุศลต้องรีบดับเนี่ยก็ยกอุปมาเดียวกันแต่ให้รีบดับไม่ใช่ไม่รีบดับให้รีบดับไฟที่เป็นอกุศลในใจไฟก่อนอาจารย์ก็ขอโอกาสผมเอาไปไข้ควรแล้วว่าพระอาจารย์ยังเรื่องวิญญาณอาหารนะคะยังปัญญาน้อยอยู่อะค่ะพระอาจารย์ยังไม่เข้าใจอะค่ะพระอาจารย์ครับถ้าหากว่านามรูปมันเป็นอาหารของวิญญาณมันเป็นผลไม่ใช่หรอคะหรือว่าถ้ามันเป็นสังขารที่แปลว่าการปรุงแต่งเป็นอาหารของวิญญาณอะไรคือวิญญาณอาหารกันแน่พระอาจารย์ก็พระเจ้าบอกว่าถ้าวิญญาณอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดรู้ได้แล้วเนี่ยนามรูปก็กำหนดรู้ได้ด้วยการเกิดดับของนามรูปนั่นมันสองอันต้องทั้งสองอันทั้งลำแสงทั้งฉากต้องกำหนดรู้ทั้งคู่แล้วกำหนดรู้ส่วนของวิญญาณก็จะรู้
ส่วนของนามรูปเพราะนามรูปไม่ได้มีตัวเดียวมีสี่เวลามันไปตั้งนั้นเวลาเปลี่ยนที่ตั้งต้องมีเกิดดับให้เห็นยากมันละเอียดไงมันบางนิดเดียวถือว่าต้องนั่งปฏิบัติด้วยไงดูแล้วก็ดูจิตมันเคลื่อนมันเกิดมันดับนั่นแหละเสร็จแล้วพอมาอ่านพระสูตรเนี่ยแล้วก็น้อมนึกเข้ามาถึงตอนไปเถอะมันจะรูปแบบเดียวกันขออนุญาตครับอาจารย์ตรงที่ไฟไหม้อะค่ะในชีวิตจริงอะค่ะพระอาจารย์มันพยายามคิดน่ะเวลาอกุศลมาหรืออะไรมาให้เปรียบเหมือนไฟไหม้ผมไฟไหม้ที่ตัวเราแต่พอเอาเข้าจริงๆอะมันยังไม่ไหม้จริงมันก็เลยยังรู้สึกว่ามันก็เหมือนเรายังความเพียรมันก็ยังน้อยอะค่ะพระอาจารย์ก็เลี้ยงเอาไว้ไงเลี้ยงอกุศลเลี้ยงพยาบาทเลี้ยงเบียดเบียนเลี้ยงความพอใจไม่พอใจมันก็เลี้ยงไว้ไม่พอใจญาตินี่ก็เลี้ยงเห็นไหมไม่พอใจธรรมชาติรำคาญยังฝนตกอยู่เรื่อยนะเลี้ยงอีกแหละนะแม้แต่บางทีเรารู้สึกหงุดหงิดกับคนเวลาเราใช้ชีวิตข้างนอกอ่ะทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ปฏิฆะหงุดหงิดนี่แหละมันก็รู้สึกแบบมันเรายังเกิดอย่างเงี้ยพระอาจารย์มันก็เหมือนไฟไหม้แล้วทำไมเรายังไม่ดับประมาณอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ถ้าอย่างนี้เราต้องถือไฟแช็กสักอันไหมพอเกิดแล้วลองไหม้ตัวเองดูจริงๆมันจะได้สอนตัวเองไปเลยในตัวเพราะมันไม่ไหม้จริงสักทีค่ะพระอาจารย์เกิดใหม่เลยทีนี้สันเลขธรรมเนี่ยใครทำไม่ดีแล้วก็เราจะไม่ทำอย่างเขาเราเห็นแล้วล่ะสิ่งเนี้ยไม่ดีอาจารย์ขออนุญาตนะครับตอนนี้ก็มีการพูดกันตลอดเลยว่าเวลาเราทำอะไรไปแล้วเราก็บอกว่าเราคาดหวังไว้สักอย่างหนึ่งให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเช่นมีการนัดไปแล้วพอเขาไม่มาเขาก็บอกให้อนิจจังอย่างนี้ใช้ถูกไหมครับมันก็ต้องฝึกก่อนไงต้องฝึกก่อนฝึกให้เต็มที่ก่อนแล้วก็เอาไปใช้ตอนท้ายให้ฝึกแบบไหนครับอาจารย์ฝึกทำความรู้สึกแบบไหนครับที่แบบว่าฝึกเพื่อให้เห็นตัวอนิจจังคือต้องฝึกในความถูกต้องก่อนไงฝึกรักษาวาจารักษาสัจจะพูดแล้วเป็นคนมั่นคงในคำพูดมีวาจาเชื่อถือได้ขั้นตอนนี้ต้องมาก่อนใช่ไหมครับถึงจะมาพูดว่าอนิจจังได้ไม่ใช่แบบอะไรก็อนิจจังเรื่องเลยเป็นคนโลเลหมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า 9 โมงเจอกันนะไม่เจออนิจจังแล้วเจอไอ้คนนี้ทีไรก็อนิจจังกันหรอกตกลงเราจะไม่นัดกับไอ้คนนี้แล้วแสดงว่าเขาต้องเข้าใจก่อนว่าจริงแล้วเราต้องทำให้มันถูกต้องก่อนแล้วถึงจะมามองมุมว่าอนิจจังเป็นแบบใช่เป็นแบบไหนที่สุดแล้วมันมันก็อนิจจังอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเรานัดหมายมาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการผิดพลาดกันเนี่ยถึงจะมาวางตำแหน่งตรงนั้นไม่ใช่ไม่คือตั้งใจตั้งแต่บ้านเลยอนิจจังตั้งแต่บ้านอันนี้ไม่ใช่ครับแล้วเจตนามันจะเป็นการเจตนาที่จะหลบเลี่ยงคำพูดไปอย่างนี้ใช่ไหมครับขอบคุณมากคือเจตนาสอนเด็กๆก็ต้องสอนความเป็นระเบียบใช่ไหมความสะอาดความมีวินัยล้างแก้วดีๆอย่าให้แก้วแตกโตพ่อมันอนิจจังใช่ไหมแก้วแตกหมดบ้านนะว่าเป็นคนซุ่มซ่ามปุ๊บอนิจจังเอาเล่นธรรมะจนสูงไงมีอีกกรณีอะค่ะพระอาจารย์อย่างคนมายืมตังเราและศึกษาพุทธวจนะอย่างเงี้ยค่ะจะใช้บ่อยอนิจจังคือรับปากมั่นเหมาะแล้วถึงเวลาก็ไม่ให้อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์แล้วก็บอกว่าเราไม่เห็นอนิจจังอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์แล้วพอทวงไปก็หาว่าเราไม่รัตนีแล้วทวงได้ไหมคะพระอาจารย์ถ้ายืมตังแล้วเราเจ้าที่เราทวงได้ไหมคะอย่างนี้ถูกตีหัวแตกเอาตีผมทำไมเรื่องจากอนิจจังยุ่งตายเลยเพราะฉะนั้นความถูกต้องเนี่ยมันต้องฝึกก่อนไงให้ฝึกความถูกต้องความมีวินัยความสะอาดสะอ้านอีกเสนาสนะวัดใช่ไหมต้องปัดกวาดเช็ดถูเช็ดทำไมเดี๋ยวมันก็เลอะอีกไม่ต้องเช็ดหรอกก็อยู่มันสกปรกงั้นนะลักษณะเดียวเหมือนกับการปล่อยวางใช่ไหมครับอาจารย์ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเรามานั่งทำสมาธิก็บอกเราไม่ปล่อยวางอีกนั่งดูอะไรทำไมไม่ยอมปล่อยวางล้างจานทำไมปล่อยวางปล่อยมันเขินงั้นแหละไม่ต้องล้าง
ใช้ได้แหมจานเกิดก็กินได้ไม่เป็นไรหรอกนะจะขยันอะไรปานนั้นปล่อยวางก็มีพวกสมณะพราหมณ์สมัยก่อนเขาก็บอกไม่ต้องไปทำอะไรเลยเดี๋ยวมันก็เป็นของมันเองอย่างนี้ลักษณะก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันใช่สัตว์จะสร้างกรรมดีกรรมเลวอะไรมานะปล่อยไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะหมดไปเองเหมือนโยนกลุ่มได้มันจะค่อยๆคลี่ตัวของมันเองจนกรรมหมดความเพียรไม่มีประโยชน์ไร้ประโยชน์เขาบอกความเพียรไม่ต้องทำเดี๋ยวกรรมมันหมดมันเองมีความเห็นเยอะขออนุญาตครับอาจารย์แล้วจะมีวิธีตรวจสอบจิตเลยยังไงคะอย่างปล่อยวางกับขี้เกียจนะคะมรรค8เนี่ยเอามรรค8มาจับเอาธรรมวินัยมาจับใช่ไหมอย่างกุฏิรกรุงรังอะไรเนี่ยไม่จัดระเบียบเลยอยู่ในสังคมปัจจุบันทำยังไงจะให้จิตสงบไปดูที่สอนกับมิคชาละบอกมิคชาละแก่ภิกษุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะนันทิย่อมไม่เกิด ถ้าโยมไม่ส่งจิตออกไปเพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละโยมอยู่สงบผู้เจ้าบอกว่าแม้จะอยู่เกลื่อนกลนไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหามาตย์เดรัจฉีสาวกของเดรัจฉีนะก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้โยมอยู่ผู้เดียวได้ด้วยจิตของเราสำรวมจิตอยู่กับกายชื่อว่าอยู่ผู้เดียวแล้วละภาวะตัณหาให้ได้ความอยากในการที่จิตจะไปแสวงหาอารมณ์โยมละนันทิคือความเพลินได้สำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าอยู่ผู้เดียวแล้วนะอยู่ท่ามกลางหมู่ชนมากมายเนี่ยก็สงบได้ไม่เพลินละความเพลินง่ายๆการละความเพลินอย่าให้จิตไหลไปกับอารมณ์นั่นเองโยมกำลังคิดเรื่องอะไรนานๆเนี่ยรีบวางซะนะอย่าปรุงแต่งอารมณ์ใดไปนานเข้าใจไหมเพราะว่าขณะที่โยมคิดเรื่องอะไรเนี่ยนั่นคือวิญญาณเราเนี่ยไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วโยมต้องรู้สัจจะความจริงตรงนี้และถ้าโยมตายไปในขณะนั้นโยมกำลังจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีถ้าโยมคิดอกุศลโยมก็ไปอบายก่อนถ้าโยมคิดกุศลโยมก็ไปสุคติก่อนเห็นไหมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพระองค์ตรัสว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นไหมโยมคิดเรื่องอะไรนิดเดียววิญญาณไปตั้งแล้วนั่นน่ะเห็นไหม เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วเนี่ยการก้าวลงแห่งนามรูปมีคือการปรากฏขึ้นของนามรูปและนั่นคือการปรากฏขึ้นแห่งภพสถานที่เกิดของจิตถ้าร่างกายโยมตายแตกทำลายถูกยิงปุ้งตายจิตโยมกำลังคิดเรื่องนี้นี่อัตภาพใหม่ของเราได้ตรงนี้ทันทีเลยนี่หลักการความจริงเป็นอย่างนี้โยมทำบุญมาแทบตายนะทั้งชีวิตนะแต่ไม่เคยสำรวมจิตไม่เคยคุมจิตให้ละอกุศลจิตโยมชอบคิดอกุศลพอโยมไปคิดอกุศลปุ๊บนั่นคือวิญญาณไปเกาะตรงนั้นใช่ไหมเราตายปุ๊บได้พบอันเป็นอบายก่อนพลาดเลยไหมเนี่ยต้องรักษาจิตด้วยเห็นนะนี่ถ้าเรารู้ความจริงตรงนี้ทุกคนจะมาระวังจิตตนเองคุมจิตตนเองให้ดีดังนั้นศาสดาจึงตรัสว่าถ้าอากุศลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเธอต้องทำยังไงเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนเลยเปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพรงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบทำอะไรต้องรีบดับเหมือนกันอกุศลเกิดขึ้นแล้ววิญญาณเรากำลังตั้งอยู่ในภพอันเป็นอบายแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดใช่ไหมนี่ดังนั้นมีประโยชน์ไหมที่จะไปโกรธใครในโลกนี้ไม่มี
โกรธตอไม้ก็ไม่ได้นะไปเดินสะดุดตอไม้แหมเดี๋ยวฟันตอไม้ให้ขาดเลยนั่นอกุศลเกิดอีกแล้วนะไอ้ตอไม้มันอยู่เฉยๆมันไม่รู้อะไรนะคนไปโกรธมันเองทุกคนต้องรักษาจิตของตนเองเข้าใจไหมเจนสุคติภูมิทุกขติภูมิของทุกๆศาสนาเหมือนกันหรือไม่เป็นเพราะเราไม่รู้ว่าผู้เจ้าเราเนี่ยเข้าไปรู้สัจจะความจริงของโลกซึ่งไม่ว่าจะเป็นความเชื่อลัทธิไหนก็ตามเหมือนกันหมดเหมือนโยมเนี่ย ไปค้นพบสัจจะความจริงของโลกคืออะไรโลกมีแรงดึงดูดใช่ไหมไปโยนกระดาษในบ้านอิสลามหล่นไหมหล่นไปโยนกระดาษในบ้านคริสต์หล่นไหมหล่นบ้านพุทธหล่นไหมหล่นมันคือความจริงอิสลามมีลูกตาไหมคริสต์มีลูกตาไหมพุทธมีลูกตาไหมเพื่อสอนตาหูจมูกลิ้นกายใจระบบการทำงานของธรรมชาติเป็นวิทยาศาสตร์เลยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับจิตวิญญาณกับรูปนามมันทำงานกันยังไงเข้าไปเห็นความจริงตรงนี้ นะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเหมือนกันหมดเลยโยมเคยไปเดินห้างไหมซื้อเสื้อผ้าเคยไหมเคยใช่ไหมเสื้อในห้างมีต้องหลายตัวเนี่ยมีต้องหลายร้อยตัวทำไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้ออีกหลายร้อยตัวเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรตอบตัวเองได้ไหมทำไมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้อตัวอื่นเป็นเพราะเหตุอะไรความพอใจโยมว่าใจจริงไหมใช่ไหมใช่แสดงว่าทุกคนรู้เหมือนกันจริงไหมธรรมชาตินี้ความพอใจต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาถูกต้องไหมมีใครซื้อเสื้อไม่พอใจมาใส่ไหมเกลียดเสื้อตัวนี้แพงก็แพงซื้อมาใส่หน่อยไม่มีใช่ไหมดังนั้นเหตุปัจจัยของความอยากคือความพอใจถูกต้องไหมถ้าถามโยมต่อไปนะ ก่อนโยมพอใจเกิดอะไรเกิดก่อนจะพอใจเสื้อตัวนี้ธรรมชาติอะไรเกิดก่อนนึกออกไหมเรื่องของตัวเราเองเลยลองตรวจดูก่อนโยมจะพอใจเสื้อตัวนี้ธรรมชาติอะไรมีมาก่อนอะไรนะความอยากมาทีหลังไงพอใจแล้วจึงเกิดอยากก่อนพอใจเกิดเนี่ยอะไรเกิดก่อนเห็นถูกต้องใช่ไหมโยมเดินหลับตาซื้อเสื้อป่ะไม่นั่นน่ะลูกตาโยมไปเห็นเสื้อถูกต้องไหมใช่ไหมเรื่องของตัวเราติดกับตัวเราเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ไงไม่เคยสังเกตธรรมะตรงนี้เรียกปฏิจจสมุปบาทคือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นผัสสะมันเกิดจากอะไรเกิดจากลูกตาโยมถูกต้องไหมไปกระทบเสื้อเป็นรูปใช่ไหมตากระทบรูปแล้วจึงเกิดพอใจถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยตากระทบรูปเนี่ยผู้เจ้าเรียกผัสสะหรือสัมผัสจึงเกิดจากอายตนะหรือเรียกว่าสลายตนะภายใน6ภายนอก6สลายตนะจึงเป็นเหตุให้เกิดสัมผัสคือผัสสะแล้วผัสสะจะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาจะเป็นเหตุให้เกิดตัณหาผู้เจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีแล้วโยมว่าอิสลามเคยเดินช้อปปิ้งตามห้างไหมเคยคริสต์มีไหมมีและมีตาหูเหมือนกันคิดว่าอาการต้องเหมือนกันไหมตากระทบรูปเกิดพอใจเกิดอยากเกิดยึดถูกต้องไหมไม่ผิดเลยนี่แหละความจริงดังนั้นผลจากความจริงตรงนี้ไปนรกสวรรค์อะไรมันคือความจริงที่เหมือนกันเป็นมนุษย์ไหมล่ะ
มีผัสสะยตนะทั้งหลาย6ประการไหมถ้ามีทุกคนจะตกอยู่ภายใต้กฎนี้หมดเลยเข้าใจไหม ดื่มเบียร์กันเยอะๆถูกต้องแน่นอนผู้เจ้าจึงบอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยตายแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยมากเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเอาเล็บเขี่ยเศษดินมันเนี่ยเทียบกับดินในมหาปฐพีแล้วอะไรมากกว่ากันปฐพีมากกว่าพระองค์บอกว่ามนุษย์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บนิดเดียวเพราะเขาไม่รู้ไงเป็นคนบอดไร้จักษุไม่ได้สดับในธรรมของสัตตบุรุษผู้รู้เขาก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนานไปเลยนะนี่จึงเป็นประโยชน์ของการได้ยินได้ฟังธรรมของพระศาสดาโยมจะรู้ความจริงสัจจะของโลกนะเข้าใจไหมดังนั้นใครจะบัญญัติอะไรก็ตามเขาบัญญัติเรื่องจริงหรือเปล่าเขาเข้าไปรู้เรื่องจริงหรือเปล่าล่ะเนี่ยความสำคัญอยู่ตรงนี้ใครรู้จริงดังนั้นจึงมีการโต้วาทะกันเนี่ยนะอย่างผู้เจ้าเนี่ยเข้าไปเจอนางพรามณีคนหนึ่งนางพรามณีนี้ก็กำลังทำพิธีอะไรทำพิธีปัญจโรหินีแก้กรรมของเขาผู้เจ้าบอกเธอทำยังไงเขาก็เอาน้ำโคไมสดลาดแผ่นดินเอาหญ้ากุสะสีเขียวปูบนแผ่นดินนะกราบแผ่นดินข้าขอปรงบาปข้าขอปรงบาปก็บอกกรรมหมดแล้วโยมเชื่อไหมเอาทำบ้างไหมแล้วเขาก็ย้อนถามผู้เจ้าแล้ววิธีแก้กรรมของตถาคตมีไหมแล้วทำยังไงผู้เจ้าก็บอกมรรคมีองค์8ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเห็นเกิดดับอริยสัจสี่ละทิ้งอกุศลกามพยาบาทเบียดเบียนสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดสัมมากัมมันตะศีล5 3ข้อแรกทำให้ดีสัมมาอาชีวะเลี้ยงอาชีพไม่เบียดเบียนสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือวิธีแก้กรรมของผู้เจ้านางพรามณีบอกว่าโอ้โหละเอียดกว่าของเขามากเลยเนี่ยใครรู้จริงอ่ะใช่ไหมกระทำแล้วได้ผลจริงไหมอีกพวกบูชาไฟอีกพวกเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นโยมเอาไหมไปเดินลงแม่น้ำเจ้าพระยาเช้ากลางวันเย็นแล้วขึ้นมาทุกอย่างบริสุทธิ์สบายใจแล้วใช่ไหมคนในอินเดียต้องเยอะไปเดินลงแม่น้ำคงคาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ลาดใช่ไหมแล้วโยมคิดว่าพ้นกรรมได้ไหมมันไม่ได้อ่ะมันอยู่ที่ความเห็นใครถูกล่ะใช่ไหมใครรู้จริงอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยแหละนะเรายอมรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้จริงอ่ะพอเข้าใจไหมและตรวจสอบได้ไงโยมธรรมะตรงนี้นะนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เวลาโยมไปคุยต่างศาสนาโยมเอาปฏิจจสมุปบาทไปคุยเป็นธรรมะที่ไม่มีใครคัดง้างติเตียนได้เลยอาตมาไปบรรยายที่ไบเทคบางนาเนี่ยคนฟัง 600-700 คนเนี่ยนะอาตมาเป็นตัวแทนพุทธมีตัวแทนคริสต์ตัวแทนอิสลามอาตมาไปพูดกับอีก2ศาสนาจะคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องปฏิจจสมุปบาทอิสลามยังชอบเลยก็อิสลามก็มีลูกตามีหูจมูกลิ้นกายเหมือนกันพอเขาตรวจดูที่เราบอกมันก็จริงไงโยมเขายังสั่งให้กล้องของอิสลามเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยเอาไปออกทั่วโลกเลยนะเพราะเขาบอกธรรมะนี้เขาไม่เคยได้ยินเลยนะแล้วเขาก็ตรวจได้ว่ามันเป็นความจริงไงเนี่ยพระเจ้าจึงบอกเลยว่าธรรมะตรงนี้ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างหรือติเตียนได้เลยตำหนิไม่ได้เพราะเขาตรวจได้เป็นปัจจตังเวลาโยมตอบไม่ได้โยมผู้ชายคนนี้ยังตอบแทนได้เลยเพราะชอบนะจึงเกิดความอยากได้เสื้อตัวนี้เห็นไหมเพราะโยมเขาตรวจได้เขานึกออกแล้วโยมก็ยอมรับว่าเขาพูดจริงฉันก็จริงเหมือนกันใช่ไหม 2,000 กว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้พระเจ้าจึงบัญญัติมาผ่านมา 2,000 กว่าปีมนุษย์ยังมีอาการจิตเหมือนเดิมทุกอย่างเลยธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโกไม่ถูกจำกัดด้วยการเวลาเข้าใจไหมนี่อากาลิโกเป็นอย่างนี้นะธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้นะ
เป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามกันมาเข้าใจไหมเป็นอย่างนี้นี่แหละความประเสริฐของคำสอนของพระตถาคตเป็นอย่างนี้ตรวจได้นะและธรรมะตรงนี้เป็นเหตุให้พ้นจากความตายได้โยมไปรู้อิทธิปาฏิหาริย์พ้นตายได้ไหมไม่ได้เทวดาพรหมมีปาฏิหาริย์ก็ตายเรียบเหมือนกันนะปาฏิหาริย์ไม่ได้ช่วยอะไรให้โยมพ้นตายได้นะและภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ได้บวชมาเพื่อเอาปาฏิหาริย์นะธรรมะที่ละเอียดปราณีตกว่าลึกซึ้งกว่าคือการเข้าถึงอมตะความไม่ตายนิพพานนั่นเองพระเจ้าบอกเทวดาพรหมเนี่ยถึงมีอิทธิปาฏิหาริย์ขนาดไหนก็ตามเมื่อตายแล้วเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยมาเกิดเป็นสุนัขปาฏิหาริย์ยังติดมาไหมไม่ติดมาแล้วหายไปแล้วหมดแล้วนะไปเป็นเปรตวิสัยปาฏิหาริย์ตามไปด้วยไหมไม่จบไปแล้วนะเห็นไหมไม่ได้ช่วยอะไรเลยพระองค์จึงตรัสกับเกวัตตะว่าอะไรพระองค์อึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งนะเราไปดูที่พระเจ้าตรัสไว้ 2,000 กว่าปีนะเกวัตตะ เกวัตตะเราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ดังนี้แหละจึงอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์เห็นนะอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไรการกำหนดจิตดักจิตทายจิตคนนั้นคนนี้คิดอย่างนั้นนะจิตได้สมาธิอย่างนั้นอย่างนี้แล้วพระเจ้ารู้สึกยังไงเกวัตตะเราเห็นโทษในการแสดงอาเทศนาปาฏิหาริย์ดังนี้แหละจึงอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออาเทศนาปาฏิหาริย์พระองค์สรรเสริญอย่างเดียวคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นจงทำไว้ในใจอย่างนี้เช่นรู้ลมหายใจไว้อย่าทำไว้ในใจอย่างนั้นคืออย่าเอาใจไปอยู่กับอกุศลจงละสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งนี้แล้วแลอยู่ตรงนี้ทำให้เราเข้าถึงนิพพานได้เลิศกว่าปาฏิหาริย์ทั้งสองซึ่งพระเจ้าบอกน้อยคนนักจะมองว่าคำพูดนี้เป็นปาฏิหาริย์ปุถุชนทั้งหลายมองไม่ออก นอกจากผู้มีอินทรีย์บารมีนะดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจแสดงธรรมเพราะเห็นว่าผู้มีธุลีในดวงตาน้อยยังพอมีอยู่บุคคลเหล่านี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมเข้าใจไหมพระองค์โปรดกับบุคคลผู้มีธุลีในดวงตาน้อยนะดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยธุลีในดวงตายังมากอินทรีย์ไม่มากเป็นธรรมดาที่คนทั้งหลายเนี่ยฟังคำศาสดาแล้วจะไม่เข้าใจไม่เห็นด้วยไม่เอาพรหมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ฟังธรรมพระศาสดาแล้วห่อเหี่ยวใจนะนี่มันเป็นอย่างนี้เยอะนะแต่ใครล่ะอยากตายไม่มีใครอยากตายแต่พอบอกวิธีแก้ตายไม่มีใครอยากทำเพราะต้องละสิ่งที่ตนเองชอบใช่ไหมสิ่งที่ตนเองผูกพันเนี่ยมันสวนกันอย่างนี้มันจึงต้องแลกเอาระหว่างความทุกข์ที่เขากำลังได้รับเนี่ยเป็นมะเร็งขาขาดแขนขาดวันก่อนก็มีคณะของคนพิการมาขาขาดสองข้างนะสันหลังบิดเบี้ยวอะไรเนี่ยมาไม่มีใครอยากเป็นหรอกโยมเขาก็เคยเป็นคนดีๆอย่างเราแล้วก็ประสบอุบัติเหตุอะไรต่ออะไรบ้างนะเนี่ยดังนั้นเวลาเขาประสบความทุกข์แสนสาหัสอย่างนี้เขาก็อยากจะออกจากความทุกข์ใช่ไหมดังนั้นคนเนี่ยพอยังเพลินกับความสุขมีเงินมีทองลาภชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆก็ลืมไงเพลินลืมตายเลยเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสลืมตายนะลืมเจ็บลืมป่วยนะพอเจ็บป่วยมาถึงนึกได้เพื่อนอาตมาเนี่ยกินเที่ยวโอ้สัมมาเลเทเมาเพื่อนฝูงเตือนก็ไม่เชื่อไปตรวจโรคอีกทีมะเร็งกินแล้วนะพอมะเร็งกินก็หาหนังสือธรรมะใหญ่เลยอาจารย์ไหนดีนะเจอพุทธวจนะก็ยังงงพุทธวจนะคืออะไรเราไปหาแล้วยังงงอีกคำศาสดาใช่ไหมหนังสือธรรมะเต็มหัวนอนเลยนะแต่ก่อนไม่เคยแตะเลยพอใกล้จะตายแล้วเอาละหาหนังสือธรรมะแหละใช่ไหมอยู่6 เดือนตอนนี้ตายไปแล้วใช่ไหมกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเตะตลอดใช่ไหมเรียบร้อยเลยอายุสั้น
ร่างกายทนไม่ไหวหรอกใช้งานมันมากนะนั้นการมีอายุยืนต้องทำยังไงนะพระองค์ต้องบอกว่ารู้จักทำตนให้สบายบ้างเข้าใจไหมและรู้ประมาณในความสบายนะไม่ใช่ทำตนให้ลำบากตลอดเลยนะนี่เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเองอย่างที่สองรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายโยมไม่ประมาณในสิ่งที่สบายนะอายุสั้นอีกนะนอนมันทั้งวันเลยสบายนะ อายุสั้นไอ้พวกนี้นะกินมากเรียบร้อยอีกเหมือนกันนะอย่างที่สามอะไรบริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายนะนี่เป็นเหตุให้อายุยืนนะการกินนะพิจารณาดีๆนะกินอาหารนะถูกปากแต่ย่อยยากตายเร็วนั่นเนี่ยโยมนะอะไรย่อยยากพวกอาหารพวกเนื้อใช่ไหมมันจะย่อยยากกว่านะนั้นลดลงนิดนึงเน้นพวกย่อยง่ายเข้าไว้นะอายุจะยืนอันต่อไปอะไรเที่ยวไปในการที่สมควรนะจะสงกรานต์จะปีใหม่อะไรไปก็ดูนะเที่ยวดีๆนะนี่นะไปเที่ยวผิดที่แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะอย่างที่อย่างต่อไปเป็นผู้ประพฤติเพียงดั่งพรหมนั่งสมาธิเรื่อยๆอย่างเจริญพรหมวิหารสี่นี่เหตุปัจจัยของความมีอายุยืนเห็นไหมพระเจ้าสอนดีๆทั้งนั้นเลยนี่ข้อมูลในบาลีสยามรัฐทั้งสิ้นและวันนี้เนี่ยอาตมาทำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยลงในมือถือของพวกเราทุกคนใครมีมือถือสมาร์ทโฟนพวกแท็บเล็ตต่างๆเหล่านี้นะโหลดลงได้คีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปใน App Store หรือว่าใน Android Market นะโยมก็จะได้แอปพลิเคชันตัวนี้อีตปิฎกะนะตัวนี้นะคีย์คำว่าพุทธวจนะหรืออีตปิฎกะก็ได้ตัวนี้มาในแอปพลิเคชันตัวนี้จะบรรจุ ข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกจากเสาวินโสคือบาลีสยามรัฐ45เล่มทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยนะตรวจได้วันนี้เราตรวจคำสอนพระศาสดาวินาทีเดียวโยมเคยได้ยินคำว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ไหมเคยผู้เจ้าตัดไหมคำนี้ เราลองตรวจให้ดูคีย์คำว่า 84,000 พระธรรมขันธ์เข้าไปนี่แอปพลิเคชันตัวนี้ได้มากดปั๊บนี่พระสูตรขึ้นมาแล้วโยมเทียบเคียงบาลีไทยได้เลยกดเทียบเคียงปั๊บบาลีกับไทยขึ้นมาหน้าจอเดียวกันเลยเลื่อนได้เลื่อนดูได้เลื่อนหน้าได้นะง่ายนะเท่ากับว่าทุกคนมีข้อมูลเท่ากันในมือตอนนี้ไม่มีใครโกหกใครได้นะพระต้องทำยังไงโยมตรวจเลยพระใส่บาตรต้องให้พรว่าบอกนี่อาจารย์นี่นะผู้เจ้าไม่ได้ให้พรนะนี่ตอนเดินบิณฑบาตเนี่ยโยมไปบอกท่านได้เลยใช่ไหมทุกคนต้องเคารพศาสดายอมผู้เจ้าคนเดียวจะเหมือนกันทั่วโลกทั่วประเทศนะ 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่พบในพระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐเห็นนะ เป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นมาอีกเหมือนกันนะตรวจได้ทุกเรื่องพระพุทธเจ้าโยมเห็นในรูปเนี่ยมีผมไหมในภาพพระพุทธเจ้ามีไหมพระพุทธรูปมีใช่ไหมตกลงแล้วผู้เจ้ามีผมหรือไม่มีผมตรวจยังไงดีนะไปดูพระสูตรนี้บริบทในพระสูตรต่างๆเนี่ยระบุบ่งบอกเลยให้เราทราบว่าผู้เจ้าเนี่ยไม่มีผมด้วยพาลัทวาชะเห็นผู้เจ้าเดินมาแต่ไกลตะโกนเรียกผู้เจ้าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโลนหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถอยเขาว่าผู้เจ้าเราเป็นคนถอยเห็นนะแต่ก่อนต่างคนต่างใหญ่เป็นศาสดาทั้งนั้นน่ะก็ไม่ยอมใครหรอกไม่มีใครยอมกันนะนี่นั้นพวกปริพาชกทั้งหลายเขาเรียกผู้เจ้าสมณะหัวโลนหรือคนโลนเห็นนะเราก็จะทราบว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยปลงผมด้วยเหมือนกับภิกษุทั้งหลายจะมีอีกหลายพระสูตรมากเลยนะ
มีคนหนึ่งพาอีกคนหนึ่งไปหาพระพุทธเจ้าผู้เจ้านั่งอยู่ท่ามกลางภิกษุ500เขาไม่สามารถรู้ได้ว่าผู้เจ้าเนี่ยอยู่คนไหนคือคนไหนคนนั้นเนี่ยต้องพาไปถึงตัวผู้เจ้าเลยนี่คือพระพุทธเจ้าเห็นไหมถ้าผู้เจ้ามีผมอยู่คนเดียวมองปุ๊บต้องรู้แล้วนั่นน่ะคนมีผมคนเดียวนั่นน่ะคือผู้เจ้าใช่ไหมนี่มองไม่ออกนะนั่นคือปรงผมเหมือนกันหมดแต่ไม่มีจิตรกรหรือคนปั้นภาพผู้เจ้าไม่มีผมทำยังไงช่วยหายหน่อยนะ จะได้มาวาดติดเป็นภาพไว้ที่วัดด้วย ตอนนี้ก็ไปเจอแวบๆชื่อคำนวณชานันโทเป็นจิตรกรที่วาดภาพผู้เจ้าเนี่ยไม่มีผมแล้วก็ศิลปินอีกคนหนึ่งก็น่าจะรู้จักกันจักรพันธ์โปสยกิจนะนี่ก็รู้สึกภาพหลังๆนี่จะวาดภาพผู้เจ้าไม่มีผมแล้วนะ เชิญเนี่ยมีคิ้วไหมพระพุทธเจ้าเหรอหรือว่าอ๋อต้องโกนคิ้วไหมเหรอไม่ได้บอกพระเจ้าบอกภิกษุในธรรมวินัยนี้ปลงผมและหนวด2อย่างผมกับหนวดนะนี่เราก็เกินอีกเหมือนกันแต่ถามว่าโกนคิ้วแล้วมีบทบัญญัติผิดไหมปรับอาบัติไหมไม่มีการโกนคิ้วจึงลอยเป็นกลางๆไม่ถูกไม่ผิดไม่ได้บอกให้ทำแต่ไม่ได้บอกว่าถ้าทำแล้วมีความผิดนะดังนั้นเมื่อคณะสงฆ์ส่วนใหญ่เขาโกนคิ้วเราก็โกนเพราะว่าไม่ถูกปรับอาบัติแต่ถ้าทำแล้วถูกปรับอาบัติเราจะทำไม่ได้แต่สั่งให้ทำไหมไม่ทำแต่ไปแก้อะไรตอนนี้ได้ไหมยังไม่ได้เพราะว่าพระยังไม่ได้ใช้พุทธวจนะกันทั้งหมดต้องสอนพระให้รู้จักพุทธวจนะด้วยดังนั้นอาตมาไปบรรยายให้พระภิกษุฟังที่สุรินทร์นะ700 รูปนะที่สุรินทร์ วัดป่าบ้านผือที่บุรีรัมย์อีก400 รูปนะนี่ที่บุรีรัมย์400 รูปที่ถ้ำดาวเขาแก้วอีก400 กว่ารูปโยมเชื่อไหมว่าพระ1,000 กว่ารูปเนี่ยไม่รู้จักพุทธวจนะว่าคืออะไรคำศาสดาตัวเองไม่รู้จักแต่คำอาจารย์ตัวเองอาจารย์ฉันสอนอย่างนี้ถามวิธีแก้กรรมทำยังไงไม่มีพระตอบได้ถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสวดมนต์เนี่ยสวดอะไรไม่มีพระตอบได้แต่แนะนำให้ญาติโยมสวดมนต์นะจ้อยได้เลยเพราะว่าอาจารย์ฉันบอกมาอย่างนี้สุดแค่อาจารย์ฉันนะไม่ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่ออยู่วิเวกหลีกเล่นผู้เดียวสวดกฎอิทัปปัจจยตาสวดปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับนะที่ให้โยมดูอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปสิ่งนี้จึงดับไป4 บรรทัดเองโยมอยากสวดมนต์ก็สวดนี่4 บรรทัดและต่อจาก4 บรรทัดนี้สวดอะไรอีกเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายนะไล่ลำดับเหตุเกิดขึ้นของความตายความตายเกิดมาตามลำดับอย่างนี้นี่คืออริยสัจ4ในส่วนสมุทัยคือเหตุเกิดของความตายเหตุเกิดของความทุกข์นั่นเองทุกข์ที่สุดคือความตายแตกดับและสวดเหตุดับไปของความตายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นเที่ยวจึงมีความดับแห่งสังขารไล่ดับความตายจะดับไปได้เพราะอย่างนี้โยมสวดตามพระเจ้าเนี่ยไม่ถึง5 นาทีจบที่เหลือนั่งสมาธินะทำจิตให้สงบแค่นั้นเองเห็นนะ แต่พระไม่ทราบดังนั้นเมื่อไปบรรยายให้พระ1,000 กว่ารูปฟังแล้วจึงมีพระเนี่ยเริ่มเข้าใจและสนใจมาฝึกที่วัดอาตมา26 วัดอาตมาก็พาท่านมาฝึกนะนี่มากันเองเห็นไหม
เมื่อท่านเห็นประโยชน์แล้วท่านจะเปลี่ยนข้อปฏิบัติของท่านเองใครไม่มีใครอยากทำขัดกับศาสดาตัวเองหรอกแต่เขาไม่รู้ว่าศาสดาสอนอะไรแค่นั้นเองหาหลักฐานที่มาที่ไปไม่ได้เพราะไม่มีใครทำหนังสือพุทธวจนะแบบนี้ขึ้นมานะไม่มีใครทำในประเทศไทยอาตมาทำเองนะทำมันเองเลยนะเราก็อยากจะอ่านแต่หาไม่ได้นะนั้นทั้งหมดนี้เอามาจากไหนบาลีสามรัฐหลักฐานเดียวชี้ไปที่ตัวเดียวนะดังนั้นหนังสือพวกนี้โยมไม่สามารถหาได้จากท้องตลาดนะแปลกไหมหนังสือผิดเนี่ยเต็มท้องตลาดไปหมดเลยแต่หนังสือศาสดาเราเองไม่มีนะนี่เมืองพุทธกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วเห็นนะเพราะนั้นเราต้องช่วยกันพระตถาคตตรัสว่าถ้าบุคคลใดเนี่ยทรงจำคำตถาคตได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแท่งตลอดอย่างดีด้วยความเห็นอานิสงส์ของการกระทำเหตุปัจจัยอย่างนี้เนี่ยแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละขาดสติเวลาตายก็ยังจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะไปบรรลุธรรมในภพของเทวดาด้วย4อาการ 1. ตัวเขาเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เองในภพของเทวดา 2. เทวดาคนนั้นจะไปได้ยินพวกภิกษุผู้มีฤทธิ์ซึ่งขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทแล้วจะบรรลุธรรมอย่างที่ 4. เทวดารูปนั้นเนี่ยจะไปได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองเขาฟังแล้วจะเข้าใจและจะบรรลุธรรมอย่างที่ 4. พวกเทพบริษัทผู้เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังถึงธรรมะเขาจะบรรลุธรรมพระเจ้าบอกเทวดาคนนั้นเนี่ยสติเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมย่อมเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันนะนี่คืออานิสงส์ของการที่ทรงจำคำตถาคตได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแท่งตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเป็นประโยชน์อย่างนี้ดังนั้นแค่รู้จำยังไม่รู้จริงยังได้อานิสงส์มหาศาลขนาดนี้นะจึงเป็นสิ่งที่อาตมาอยากถ่ายทอดให้กับพวกเราพุทธวจนะนั่นเองนะมีเช่นนะศีลห้ามีความสำคัญมากเพราะโสดาบัน54นัยยะนี้ศีลห้าเป็นนัยยะหนึ่งของความเป็นโสดาบันบุคคลนะบุคคลใดพ้นจากภัยเวร5ประการคือศีลห้าและ2นะมีโสตาปัฏฐังคัสสีเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย2คุณธรรมนี้ถ้าใครมีถ้าผู้นั้นหวังจะพยากรณ์ก็ให้พยากรณ์ตนและตนนั่นเลยว่าเป็นพระโสดาบันแล้วแค่นั้นเองเห็นนะศีลห้าบริบูรณ์มั่นคงในพระรัตนตรัยไม่เชื่ออย่างอื่นแล้วนะเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่พระโสดาบันจะแสวงหาทักขิเนยบุคคลภายนอกจากศาสนานี้นะเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่โสดาบันจะเวียนไปนับถือศาสดาอื่นนี่คือฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันไม่เห็นสังขารใดๆโดยความเป็นของเที่ยงโสดาบันจะมีอสาธารณญาณญาณที่ไม่มีในบุคคลทั่วไปคือมีญาณรู้ธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลายและรู้ว่าธรรมทั้งหลายเกิดมาจากเหตุอะไรอย่างเช่นปฏิจจสุบัติเมื่อกี้เขาจะรู้ว่าอยากเกิดมาจากอะไรอ๋อพอใจเกิดมาจากอะไรอ๋อผัสสะอย่างนี้เนี่ยการถือศีลห้าอย่างมั่นคงแล้วจะมีประโยชน์อย่างไรกับบุคคลคนนั้นบุคคลคนนั้นจะชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อการพ้นจากอบายทุกติวินิบาตนรกพระองค์จึงบัญญัติตัวศีลห้าว่าภัยเวร5ประการถ้าไม่ได้กระทำตรงนี้ให้ดีคนนั้นจะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยวิบากอย่างเบาของผู้ทำปาณาติบาตย่อมเป็นไปเพื่ออายุสั้นวิบากอย่างเบาของผู้ทำอทินนาทานคือลักขโมยย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งโภคะวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ที่ทำกาเมสุมิจฉาจารย่อมเป็นไปเพื่อการก่อเวรด้วยศัตรูวิบากอย่างเบาของผู้ที่โกหกมุสาวาทของผู้เป็นมนุษย์นะย่อมถูกกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงถูกเขาใส่ร้ายป้ายสีนะวิบากอย่างเบาของผู้ดื่มสุราเมลัยของผู้เป็นมนุษย์ที่เบากว่าวิบากอย่างอื่นคือเป็นไปเพื่อวิปลาสความเป็นบ้าแต่
แต่ถ้ายังหนักเหมือนกันหมดคือนรกในเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นศีลห้ามีประโยชน์เป็นปกติที่เราทั้งหลายควรจะกระทำให้ได้เป็นปกติเพราะถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยอบายเป็นที่หวังได้นะเช่นมีเยอะรายละเอียดค่อนข้างเยอะเช่นว่าการที่จะบวชในพุทธศาสนาอายุต้องครบ20 ปีบริบูรณ์ใครอายุไม่ครบ20ไม่จัดว่าเป็นภิกษุนะถึงบวชแล้วก็ไม่สำเร็จเป็นภิกษุนะไปรออายุให้ครบนะส่วนการมีรอยสักไม่เกี่ยวไม่ได้ห้ามไว้ส่วนความพิการพระเจ้าห้ามคนพิการเข้ามาบวชนะเช่นแขนขาดมาบวชไม่ได้ปรับอาบัติอุปชาถ้าอุปชารับเข้ามาบวชปรับอาบัติทุกกฎอุปชานะเช่นใช่ไม่พระองค์ให้ใช้หลักมหาประเทศสี่ว่าเวลาเราไปวัดนั้นวัดนี้พระองค์นั้นองค์นี้รูปนั้นรูปนี้เขาสอนเนี่ยแล้วจะรู้ได้อย่างไรถ้าเขาสอนไม่ตรงกันจะไปตรวจสอบที่ไหนพระตถาคตวางหลักนี้เรียกหลักมหาประเทศสี่เมื่อฟังคำใครมาแล้วเนี่ยอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านเอาไปตรวจให้ดีนะลองดูที่นี่เธออย่าพึ่งรับรองอย่าพึ่งคัดค้านกำหนดเนื้อความนั้นให้ดีจำให้ดีเขาพูดอะไรแล้วนำไปสอบสวนในสูตรเทียบเคียงในวินัยถ้าลงกันได้เทียบเคียงกันได้พึงแน่ใจว่านั่นเป็นคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่แล้วภิกษุรูปนั้นนะจำมาอย่างดีแล้วไม่ใช่ภาษิตเองบัญญัติเองนะจำมานะแสดงว่ามีแต่คำสอนตถาคตเท่านั้นที่เหลือจำมาทั้งนั้นใครจำผิดจำถูกแค่นั้นเองพวกเธอพึงรับเอาไว้ถ้าลงกันไม่ได้เทียบเคียงกันไม่ได้พึงแน่ใจว่านั่นไม่ใช่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอนภิกษุรูปนั้นจำมาผิดพวกเธอพึงทิ้งคำเหล่านั้นเสียเธอทั้งหลายพึงจำมหาประเทศทั้งสี่นี้ไว้นะนี่อยู่ในบาลีสยามรัฐเล่มข้อหน้าที่เท่านี้นะเช่นใช่ตัวตนที่แท้จริงคือสัตตานังนั่นเองนะผู้ที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ทั้งห้าดังนั้นจึงมีสิ่งหนึ่งที่เป็นของจริงอยู่พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่มีนะไม่มีมิติงามไม่งามโยมไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนั้นงามหรือไม่งามกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่บอกไม่ได้นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้เข้าไปถึงถูกเรียกว่านิพพานหรือวิมุตตินั่นเองวิมุตติญาณทัศนะคือสภาวะเดิมของเราจริงๆทุกคนมีวิมุตติอยู่ในตัวหมดไม่มีใครเลวในโลกนี้ทุกคนเป็นวิมุตติหมดอยู่แล้วเพียงแต่มีอวิชชาความไม่รู้เข้ามาขวางกั้นเขาทำให้เขาหลงมาเกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏนี้ทั้งหมดเข้าใจไหมพระองค์จึงพยายามชี้ให้เห็นว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียหูจมูกลิ้นกายจิตก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนานเราจะได้สภาวะเดิมของเราคืนมาคือวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติเชิญการโกหกด้วยความจำเป็นเป็นกรรมไม่เป็นนะ
ดังนั้นเป็นหมดนะโยมนะเราจับก้อนเหล็กแดงเนี่ยบอกไม่ร้อนได้ไหมไม่ร้อนหรอกจับไปมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้โยมจับก้อนน้ำแข็งมันจะร้อนได้ไงมันต้องเย็นนะพระเจ้าบอกว่าผู้ใดมีกายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาก็จะคดไปด้วยจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขาที่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาติกระเสือกกระสนนะเนี่ยคือความเป็นสัพพัญญูของพระเจ้าที่เห็นหมดแจกแจงไว้ให้ดังนั้นเราต้องเลือกทำกันเองไงนะมันจำเป็นถึงขนาดที่เรายอมไปนรกเพราะสิ่งนั้นเหรอไม่คุ้มกันนะต้องหาวิธีหลีกเลี่ยงการพูดนะหลีกเลี้ยวลดหย่อนผู้เจ้าให้ใช้ปัญญาก่อนนะให้ใช้ปัญญาหลีกเลี้ยวลดหย่อนได้เหมือนกับสัตบุรุษเนี่ยคนดีจะไม่พูดความไม่ดีของคนอื่นถ้าไม่ถูกใครถามถ้าถูกใครถามก็จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียดให้รู้เถอะว่าคนนี้เป็นสัตบุรุษคนดีเห็นนะแต่ความไม่ดีของตนเองเนี่ยไม่ถูกใครถามก็เปิดเผยถ้าถูกถามเนี่ยเปิดเผยเยอะๆความไม่ดีตัวเองความดีของตนเองอย่าเปิดเผยถ้าไม่ถูกใครถามถ้าถูกถามพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่ากล่าวความดีของตนเองโดยละเอียดนะเก็บไว้บ้างให้คนอื่นเข้าไปพูดนะแต่ความดีของผู้อื่นเนี่ยพูดไปได้เลยแม้ไม่ถูกใครถามแต่ถ้าเขาถามความดีคนอื่นบอกให้หมดนะไม่ต้องไปลดทอนไว้ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่มันแซงหน้าเรานะกดความดีมันไว้ก่อนไม่มีบอกเถิดนะให้ทราบเถอะว่าคนนี้เป็นสัตบุรุษคนดีเข้าใจไหมก็เป็นวจีกรรมคดเหมือนกันแต่ผลนั้นต่างกันไงผลของการที่โยมโกหกแล้วไม่กระทบคนอื่นเนี่ยใช่ไหมอกุศลก็เกิดขึ้นน้อยกว่าถ้ามันกระทบมากอกุศลก็เกิดมากแต่ผลจากตัวเองเนี่ยก็คือวจีกรรมคดใช่ไหมไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆมีลักษณะของการโกหกนะนั่นเราต้องฝึกแล้วเราจะรู้จักวิธีการใช้คำพูดที่ไม่โกหกด้วยและไม่เกิดการกระทบกระทั่งด้วยนะไม่งั้นปัญญามันจะไม่เกิดเนี่ยถ้าโยมคิดว่าชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยการโกหกเท่านั้นเนี่ยโอ้โหแย่เลยจบเลยโยมจะหาความจริงใจจากใครไม่ได้ในโลกนี้ทุกคนถ้าโกหกเป็นพื้นฐานกลายเป็นต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันนะไอ้คนนี้คุยกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าทำธุรกิจกันแล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่าเนี่ยนะมันน่าจะจ่ายเงินมันจะจ่ายเงินเราวันนี้ไหมเนี่ยใช่ไหมโยมจะระแวงจะทำอะไรเดือดร้อนไปหมดแหละนะเช่นเนี่ยโยมจะเกรงใจพระพุทธเจ้าหรือเกรงใจญาติโยมที่เข้าใจผิดนะต้องเลือกกันนะใช่เขาไม่รู้สอนเขาสิโยมสอนเขาเนี่ยเอาหนังสืออาตมาไปแจกเขาเลยพุทธวจนะนะโยมไปอ่านซะ ไม่ใช่คำสอนอาตมานะคำสอนพระตถาคตใช่ไหมซีดีเนี่ยเอาให้เขาฟังใช่ไหมได้ประกาศคำตถาคตรัตนะห้าเห็นไหมเช่นได้โยมได้
โสดาบันแค่ศีลห้าบริบูรณ์ปุถุชนเราโคตรคารวะเนี่ยเป็นโสดาบันได้ขอให้มีศีลห้าบริบูรณ์นะและมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นโสดาบันแล้วดังนั้นโยมจะวัดว่าใครเป็นโสดาบันโยมเอาตัวนี้ไปอ่านก่อน54นัยยะที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่เคยบอกว่ามีครอบครัวไม่ได้มีได้นะนางวิสาขาเป็นโสดาบันมีลูกเต็มเลยยังเป็นโสดาบันไม่ได้บวชด้วยเห็นนะอยู่ที่ตัวคุณธรรมเพียงพอไหมล่ะยังบูชาไฟบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดูหมอดูเลิกดูยามใครสะกิดไปดูหมอฉันก็ไปเนี่ยปุพันตานุทิฏฐิอภรันตานุทิฏฐิความเห็นปารภขันธ์เบื้องต้นเบื้องปลายยังอยากรู้อยู่เห็นนะโสดาบันเลิกอยากแล้วตรงนี้นะอดีตที่ผ่านมาก็ตามอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ตามก็ล้วนแต่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นอยู่จะไปสนใจอะไรกับขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วและที่ยังมาไม่ถึงโสดาบันจะจืดกับเรื่องพวกนี้หมดแล้วเห็นนะเนี่ยโยมอ่านดูนี่มีข้อมูลหมดเลยนะเห็นนะโสดาบัน ดังนั้นเวลาเราประเมินเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเองไงต้องกลับไปดูคำพระศาสดาบอกละเอียดมากแต่ก่อนเราเคยคิดว่าผู้เจ้าคงจะบอกหลักการคร่าวๆหลวมๆไว้แต่โอ้โหผู้เจ้าลงรายละเอียดหมดยิบเลยนะทุกเรื่องมีคำตอบหมดความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าตอบไว้หมดแล้วมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าบอกคิดไม่เกิน62แบบบัญญัติทิฏฐิ62มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ดังนั้นผู้เจ้าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไว้หมดแล้วใครจะไปคิดแปลกแบบไหนก็ตามจะวนอยู่ในทิฏฐิ62ทั้งสิ้นนะมีประเด็นอื่นไหมเชิญใช่ถูกต้องทำยังไงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เหรอไม่แน่ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสั่งสมสุตตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริยบุคคลได้ด้วยพระเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์บุคคล10จำพวกในโลกนะดังนั้นการทำสมาธิมีนิสงส์มากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่าโยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสั่งสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มากนะเดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เองเข้าใจไหมมันจะเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมานะปฏิบัติภาวนาต้องยังไงนะต้องหยุดถ้าศีลห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้โยมไม่ต้องรอนะเรากำหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องศีลอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไงมนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิก่อนก็ได้หรือสมถะกับวิปัสสนามรรคมีองค์8เนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อนนะ2ข้อแรกเป็นปัญญา3ข้อกลางเป็นศีล3ข้อท้ายเป็นสมาธิส่วนมรรค8พอพูดย่อเหลือ3จะพูดศีลมาก่อนศีลสมาธิปัญญามรรค8พูดเหลือ2จะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญาอะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมศีลทำปัญญาทำสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลายแต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐานถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อนตามด้วยสมาธิและปัญญาแต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไรสัมมากัมมันตะศีลห้า3ข้อแรกแล้วอีก2ข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอา3ข้อแรกก่อนดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทำตรงนั้นก่อนเข้าใจไหมฮะอ๋อลดได้การตีสุนัขคงไม่บาปขนาดนั้นนะกังวลไปเองไง
คือไปคิดปรุงแต่งเองว่ามันเป็นบาปหนักทั้งที่ไม่หนักแต่พอไปคิดให้เป็นทุกข์ก็เลยได้ไปอบายเหมือนกันนะเพราะจิตเราไปสร้างทุกข์เองพ้นได้ใช่ใช่ศีลสมาธิปัญญาแก้กรรมได้ทุกชนิดนะพ้นจากกรรมได้หมดในชีวิตประจำวันรักษาศีล 5ครบแล้วทำไมต้องบวชด้วยล่ะเป็นคนดีแล้วทำไมต้องบวชด้วยตอนนี้รักษาศีล 5ครบเนี่ยจิตยังฟุ้งซ่านอยู่ไหมถ้ายังไม่ทำสมาธิยังหลุดไปอบายได้นะเพราะยังฟุ้งซ่านอยู่จะมีปริพาชกคนหนึ่งนะที่เห็นคนรักษาศีล 5แล้วไปเกิดในอบายนะผิดศีล 5ไปเกิดในสวรรค์เข้ามาถามผู้เจ้าว่าที่เขาเห็นเนี่ยจริงไหมผู้เจ้าไม่ตอบเขาเดินหลีกไปพระนนท์ถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้ารับฟังได้ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นผู้เจ้าจึงตรัสบุคคล10จำพวกในโลกบางคนทุศีลแต่มีการสั่งสมสุตตะนะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในธรรมตถาคตเนี่ยนั่งสมาธิคนนี้พ้นอบายได้นะทั้งที่ทุศีลแต่บางคนศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยทำสมาธิไปอบายได้นี่มันมีอีกนิดนึงเหมือนกันนะดังนั้นศีล 5อย่างเดียวไม่ได้เป็นเครื่องประกันโสดาบันศีล 5ต้องบวกกับโสตาปัฏฐังคัสสี2อันถึงจะเป็นโสดาบันได้ไหมเช่นการทำสมาธิรู้ได้ไงว่าถูกต้องก็ต้องเป็นคำตถาคตอย่างถ้าโยมนั่งสมาธิจะต้องทำอย่างไรพระองค์ให้เจริญอานาปานสติบอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเห็นไหมรู้สึกลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกยาวรู้สั้นรู้นี่ไม่ต้องบังคับมันปล่อยเป็นธรรมชาติมีคำบริกรรมอะไรไหมไม่มีอย่าไปเติมพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมนี่เป็นประเด็นใหญ่อันหนึ่งเห็นนะทั้งชีวิตโยมจะไม่เคยเจอพระสูตรที่พระเจ้าสอนอาสาลิบุตรนั่งท่องอันนี้คำนี้ไปนะไม่มีนะนี่อานาปานสติล้วนๆเป็นอย่างนี้ดังนั้นเราทำหนังสือมาให้เนี่ยอานาปานสติเนี่ยโยมทั้งชีวิตพระเจ้าตรัสแค่นี้32พระสูตรนะครบหมดแล้วโยมอยากเจริญอานาปานสติเดินตามนี้เป๊ะจบเลยนะทำสมาธิแค่นี้เข้าใจไหมถูกต้องนะเท่านี้ก็พอถูกต้องเห็นจิตของตัวเองแค่นั้นเองว่าจิตเนี่ยเคลื่อนไปไหนจิตไปรู้อะไรระบบการทำงานของธรรมชาตินี้เป็นอย่างไรนี่โสดาบันจะเห็นตรงนี้เฝ้าสังเกตตัวเองความเป็นตัวเองเนี่ยคืออะไรบ้างนะจะรู้จักหมดโสดาบันจะรู้จักขันธ์ห้าไงรูปกายเราเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งจะรู้จักและจะรู้ว่าธรรมชาติ5ตัวนี้ทำงานกันยังไงคือจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในขันธ์ทั้ง4อย่างจิตเราเนี่ยอยู่กับรูปกายลมหายใจสักพักเดี๋ยวหลุดไปคิดอดีตหลุดไปคิดอนาคตหลุดไปรู้สึกสุขทุกข์จะวนอยู่แค่4ธาตุนี้นี่เป็นอาสาธารณญาณญาณของโสดาบันเห็นนะเนี่ยเห็นตรงนี้ผู้เจ้าเห็นตรงนี้และเมื่อเห็นตรงนี้แล้วประโยชน์จะได้อะไรจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้ง5ได้นี่แหละประโยชน์สูงสุดเขาจะเข้าถึงอมตะธรรมคือนิพพานได้ความไม่ตายการทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิจำเป็นต้องหลับตาไหมพระเจ้าไม่ได้บัญญัติเรื่องการหลับตาหรือลืมตาแต่บอกว่าการเจริญสมาธินั้นจะทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากการที่ตาลำบากคือการเปิดตากว้างตาจะแสบนะแต่ตาไม่ลำบากพระเจ้าปกติสอนอย่างไรให้ภิกษุเป็นผู้มีปกติสายตาทอดลงต่ำโยมมองต่ำตาจะสบายแค่นั้นเองแต่หลับตาก็ไม่ได้ผิดนะแต่มองต่ำก็สบายนะเดินได้พระเจ้าบอกเลยว่าสถานที่ใดก็ตามที่เธอนั่ง
ยืนเดินนั่งนอนแล้วเข้าฌาน1 2 3 4สถานที่นั้นคือสถานที่อันเป็นทิพย์นะนั่นแหละโยมอยากให้สถานที่บ้านของเราโรงงานของเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์พาคนนั่งสมาธิที่นั้นคือที่อันเป็นทิพย์นะที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิฌาน1 2 3 4ณที่นั้นเห็นนะดังนั้นเดินก็เข้าฌาน1 2 3 4ได้ยืนนอนนั่งได้หมดดังพระสูตรนี้ไม่มีสาระอะไรนั่งสมาธิเห็นดอกบัวสีทองมีประตูอยู่ข้างในแหละไม่มีสาระเห็นได้จิปาถะโยมเอาอริยสัจสี่ไปจับสิ่งที่เห็นนั้นเกิดไหมเกิดดับไปหรือยังดับไปแล้วเกิดดับไม่ใช่ของจริงนะดังนั้นโยมไปดูที่พระสูตรที่พระเจ้าบอกสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งมันไม่สามารถบอกได้ว่าสีสันวรรณะอะไรยาวเล็กสั้นใหญ่ไม่มีมิติดังนั้นถ้าเป็นนิพพานโยมไม่สามารถบอกอะไรได้มันเป็นสุญญตาคือความว่างเหมือนอากาศจะบอกว่ามันยาวสั้นไงอากาศมันสวยไม่สวยอากาศสวยไม่สวยเป็นไงมันบอกไม่ได้อย่างเนี้ยถ้าไม่มีคำบริกรรมเหรอจะฟุ้งซ่านง่ายเหรอก็สัจจะความจริงไม่งั้นเราจะเห็นสัจจะความจริงอย่างไรและเวลามีคำบริกรรมยังกับว่าเราไม่ฟุ้งฟุ้งเหมือนกันนะยุคคนที่เก่งที่สุดคือพระพุทธเจ้าถ้าสิ่งนั้นดีพระเจ้าบัญญัติไว้แล้วพระเจ้าสัพพัญญูนะรู้เป็นพันๆหมื่นๆแสนๆปีแล้วสั่งห้ามใครบัญญัติอะไรทั้งสิ้นใครจะประเสริฐใครจะเป็นสัพพัญญูเท่าพระเจ้านะไม่มีอย่างนั้นพระเจ้าก็พูดผิดสิใช่ไหมถ้าบัญญัติใหม่ได้เราคัดง้างคำศาสดาได้เลยพระตถาคตพูดไม่จริงยุคนี้แต่งใหม่ได้ยุคพองดีนะคำบริกรรมดีเราขัดกับศาสดาตัวเองทันทีทั้งที่พระเจ้าห้ามแตะเลยเห็นนะเนี่ยเพราะนั้นพระเจ้าต้องมาอันดับหนึ่งโยมอาจารย์เราต้องมาอันดับรองใช่ไหมใช่ไม่ตัวช่วยต้องเป็นตัวช่วยจากพุทธวจนะจากคำตถาคตด้วยกันเองเช่นเจริญอานาปานสติแล้วแหมมันยังไม่ค่อยดีจะทำยังไงพระเจ้าบอกทำที่เกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติเช่นอย่าคุยมากอย่านอนมากอย่าคลุกคลีกันมากเป็นผู้มีอาหารน้อยนะสั่งสมสุตตะให้มากคืออย่ากินมากกินพอดีการกินพอดีเป็นอย่างไรผู้เจ้าสอนอีกนะลงรายละเอียดไปอีกนี่ตัวช่วยเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยเห็นนะบอกละเอียดละออยิบเลยอยู่ที่โยมเนี่ยรู้พระสูตรผู้เจ้าเยอะไหมถ้าโยมรู้เยอะโยมจะมีตัวช่วยเยอะเข้าใจไหมลูกประคำคนจีนใช้ลูกประคำช่วยมันจะหลุดออกจากกายวาจาจิตผู้เจ้าไม่เคยอาศัยอุปกรณ์อะไรนอกกายวาจาจิตเลยใช่ไหมมันจะเป็นกัลยาณวัตรใหม่ที่คนรุ่นหลังไปบัญญัติขึ้นนะคือมหายานเขาไม่ได้ใช้พุทธวจนะไงเขาถือคำสาวกซึ่งคำสาวกผู้เจ้าตรัสไว้แล้วว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเราเรียนอย่าไปฟังอย่าไปเรียนอย่าไปศึกษาพระองค์กำชับไว้เลยเห็นนะเราจะได้กัลยาณวัตรใหม่ๆเข้าไป
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะทำไมเขาไม่เจริญอานาปานสติอย่างพระตถาคตบอกต้องฝึกไงต้องฝึกเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าโยมไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วผู้เจ้าบอกว่าเธอเจริญอานาปานลูกประคำได้ไหมคะโยมไปแย้งผู้เจ้าใช่ไหมมันไม่ใช่ฐานะนะใช่ไหมอย่างเนี้ยอ๋อนั่นแหละสิ่งที่ส่งผลจริงๆคือกรรมทางกายวาจาจิตของเราที่ได้ทำไม่ใช่ตัวช่วยตรงนั้นนี่คือความเข้าใจผิดใช่นะมันทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดไขว้เขวไปจากหลักกรรมที่ศาสดาบัญญัติทันทีเลยเห็นไหมดังนั้นเวลาใครบัญญัติอะไรขึ้นใหม่มันจะขัดหลักการของพระเจ้าหมดไงนะเนี่ยมีผลดีบ้างไหมผลเสียเนี่ยมหาศาลคือมันจะทำให้ศาสนาเสื่อมนะเหตุแห่งศาสนาเสื่อมจะมี4อย่าง1จดจำบทพยัญชนะกันมาผิดความหมายผิดอธิบายผิดนี่เลยและถ่ายทอดกันผิดในข้อที่3ส่วนข้อที่2เนี่ยภิกษุว่ายากสอนยากส่วนข้อที่4เนี่ยภิกษุที่บวชนานเนี่ยนำผิดเป็นเถระผู้ใหญ่แล้วนำพาไปผิดนี่คือมูลเหตุของศาสนาเสื่อมเพราะนั้นแต่ละคนจะขอเติมนิดไม่ได้เหรอมันนิดนึงนะทุกคนขออย่างละนิดทั้งนั้นนะโยม 2,000 กว่าปีโยมเป็น100ความเห็นญี่ปุ่น200กว่านิกายจีนก็ไม่รู้กี่นิกายเต็มไปหมดเลยเห็นนะนี่แหละมันจึงเกิดสายเกิดนิกายเวลาโยมคุยธรรมะกันเธอสายไหนฉันสายนี้เธออันนี้งงไปหมดเห็นนะก็ขอคนละนิดทั้งนั้นน่ะเนี่ยไอ้พ่อตรงนี้แหละถึงว่าเราต้องยอมผู้เจ้าคนเดียวไงว่าพระองค์เนี่ยคือสัพพัญญูได้จริงๆแล้วเนี่ยเราทำได้การที่จิตฟุ้งซ่านเนี่ยมันดีแล้วเพราะอะไรเพราะเราจะได้เห็นสัจจะความจริงโยมนะจิตผู้เจ้าก็ฟุ้งเหมือนกันเราไปนั่งรำคาญแต่ผู้เจ้าบัญญัติออกมาได้ต้องเยอะเวลาฟุ้งไปในอะไรพระองค์บัญญัติเลยมันจะหลุดไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารบัญญัติออกมามันจะวนไปใน4ขันธ์เห็นไหมท่านใช้ปัญญาและขณะที่จิตมันฟุ้งเนี่ยผู้เจ้าบัญญัติอะไรได้พระองค์บอกว่าจิตไม่เที่ยงมันจะแปรเปลี่ยนตลอดเห็นไหมพระองค์จึงบัญญัติว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมเป็นมุมปัญญาทั้งนั้นแล้วเวลามันเคลื่อนไปเนี่ยนะมันจะมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนะเวลายมดึงกลับมาสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดนั่นน่ะพระองค์บอกว่าคนนั้นจะกำหนดรู้การเกิดดับรูปนามได้เห็นนะใช่แล้วมันฟุ้งไปในอะไรแล้วรีบละความเพลินเอากลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติลมหายใจคือลมหายใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหลักๆเนี่ยพระเจ้าใช้กายคตาสติลมก็เป็นกายเป็นกายคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวริบทเดินโยกมก็เป็นกายคตาสติพิจารณาความไม่งามของกายก็เป็นกายคตาสตินี่มีถูกต้องแค่นั้นไม่ต้องวางไปได้เลยนะแล้วไม่ต้องมีคำพูดอะไรแล้วไม่ต้องไปยกย่องย่างอะไรนี่พระเจ้าไม่เคยใช่เดินปกตินะเดินปกติธรรมดานี่ได้หมดนะไม่ต้องนั่นมานั่งคิดกันเองทีหลังนะพระเจ้าบัญญัติการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูคู่แขนเหยียดแขนหยิบบัตรจีวรสังกติดื่มเคี้ยวลิ้มการหลับการตื่นการนั่งการนอนการพูดการนิ่งรู้ตัวหมดนะอิริยาบถปกตินะถูกต้องการที่ทำสมาธิเพื่อไม่ให้จิตมันสอดสายไปที่โน่นที่นี่เนี่ยเป็นกองกุศลอย่างยิ่งผู้เจ้าบอกว่ากุ
กุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคืออะไรคือสติปัฏฐานสี่ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวถูกเราได้คำไม่จริงนะเนี่ยคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีคือสติปัฏฐานสี่กองกุศลที่แท้จริงดังนั้นสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะพระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานสติดังนั้นการที่โยมมารู้ลมหายใจเข้าออกคือสุดยอดกองกุศลแล้วหลุดพ้นได้นะไม่ต้องไปวิ่งหากุศลอะไรมากกว่านี้อีกแล้วถูกต้องนะใช่เรียกว่าสมถะหรือสงบหรือสำรวมอินทรีย์นะแต่ขณะเดียวกันเวลาจิตเคลื่อนปั๊บโยมต้องเห็นการเคลื่อนเนี่ยจะทำให้เกิดปัญญาเห็นว่าจิตเกิดดับนะดังนั้นถ้าโยมเป็นสมถะเฉยๆนะจะไม่บรรลุเป็นอริยบุคคลสมถะต้องบวกวิปัสสนาคือเห็นเกิดดับนะถ้าโยมทำสมาธิอย่างเดียวผู้เจ้าบอกเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่เป็นเทวดาที่เป็นปุถุชนตายแล้วไม่พ้นนรกแต่ถ้าโยมทำสมาธิบวกเห็นเกิดดับเธอจะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้นนี่มีอธิบายไว้หมดเลยนั่นถูกต้องดังนั้นเวลาจิตโยมฟุ้งซ่านนั่นแหละเกิดดับมันเห็นแล้วคือปัญญาเลยต้องเข้าไปเห็นโอ้มันไม่เที่ยงเนอะมันแปรเปลี่ยนมันเกิดมันดับโอ้สุดยอดเลยได้อยู่กับการเดินถูกต้องใช่ได้รู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถนะทุกขณะหมุนแขนใช่ถูกต้องสมาธิการภาวนาเป็นการกระทำในใจใจอยู่กับกายจะอยู่ท่ายืนเดินนั่งนอนได้หมดขอให้ใจอยู่ตรงนี้ใช่กายคตาสติผู้เจ้าเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักของจิตเอาจิตมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักคือกายนะเห็นไหมพอโยมรู้คำศาสดาเนี่ยเรื่องการภาวนาง่ายนะผู้เจ้าสอนเนี่ยง่ายพื้นๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะเดี๋ยวว่าไงนะการหลุดพ้นต้องอาศัยปัญญาไหมใช้อาศัยทั้งศีลสมาธิปัญญานะใช่หลุดพ้นได้เพราะขณะที่มีสมาธิศีลครบบริบูรณ์ในตัวถ้ามีปัญญาอย่างเดียวเป็นปัญญาที่เห็นอริยสัจสี่ไหมถ้าใช่หลุดพ้นได้เพราะขณะที่เขาเห็นอริยสัจคือการเกิดการดับชื่อว่าตรงนั้นเป็นสัมมาสมาธิแล้วเข้าใจไหมสมาธิจึงแฝงอยู่ในปัญญาด้วยดังนั้นขณะที่ใครก็ตามเห็นจิตของตนเองเนี่ยมีการเกิดดับแปรเปลี่ยนเนี่ยตรงนั้นผู้เจ้าเรียกสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะนะปัญญาทำให้หลุดพ้นขณะที่มีปัญญามรรคทุกองค์เนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันตรงนั้นนะดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อาศัยมรรคใดมรรคหนึ่งมันเกิดขึ้นพร้อมกันขณะจิตเดียวเช่นโยมคอยทิ้งอกุศลพระเจ้าบอกขณะนั้นเธอได้สัมมาทิฏฐิด้วยความเห็นถูกแล้วที่มาทิ้งอกุศลได้2มรรค2ตัวแล้วความเพียรที่เธอมาทิ้งอกุศลเป็นสัมมาวายามะได้อีกตัวแล้วสติที่มาคอยแยกแยะว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเป็นสัมมาสติและความตั้งใจมั่นที่ตั้งลงที่จิตเพื่อคอยสังเกตกุศลอกุศลเป็นสัมมาสมาธิมรรคถูกกระทำขึ้นมา5องค์พร้อมกันเลยเห็นไหมนี่คือแง่มุม